ส่วนแรกก็เรียกว่ากฎหมายระหว่างประเทศคณะบุคคลซึ่งผมจะสอนคดีบุคคลมี2 หัวข้อใหญ่เรื่องแรกที่จะสอนเลยอย่างนี้เรียกว่าการขัดกันกฎหมายพอจบการขัดกฎหมายเสร็จจะสอนเรื่องที่2คือเรื่องชาติส่วนอาทิตย์ที่แล้วเป็นเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศคณะคดียาอาจารย์สลินมาสอนข้อสอบข้อ1ข้อ2ประกอบออกข้อ1สัญชาติข้อ2ขัดกันข้อ3ข้อ4คดีอาญาอาจารย์สลินออกเพราะฉะนั้นเวลาทำสอบให้เขียนให้ถูกข้อ1ข้อ2สมุดสีอะไรข้อ3ข้อ4สมุดสีอะไรอย่าเขียนผิดตอนนี้จะเข้าเรื่องก็เริ่มบรรยายการขัดกันกฎหมายมีนิดนึงเวลาสอนนี่พอวางอะไรไม่ต้องรีบจดเพราะว่าถ้าเรารีบจดอาจารย์พูดแล้วไม่รู้เรื่องพออาจารย์พูดจบให้จดนี่คือการเรียนที่ฉลาดผ่านมาสำนักอบรมเนวิทยสภาสมัยก่อนสอบเนไม่มีแข้งไม่มีขาไม่มีกับเนอาญาประมวลกฎหมายอาญามี10 ข้อสำนักเนออก9 ข้อข้อที่10คือเรื่องขัดกันแต่ละจากนั้นประเทศไทยมีศาลภาษีและศาลแรงงานเป็นเหตุให้สำนักอบรมเนต้องยุติการบรรยายการขัดกันและจัดบรรยายกฎหมายภาษีกฎหมายแรงงานแทนเพราะนั้นเรื่องการขัดกันนั้นมีประโยชน์จับต้องได้คนที่สนใจเรียนสามารถเอาความรู้ขัดกันไปประกอบวิชาชีพทางกฎหมายเรียกว่าที่ปรึกษากฎหมายที่ปรึกษากฎหมายคือผู้เชี่ยวชาญกฎหมายเฉพาะด้านผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายการค้าระหว่างประเทศผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายลิขสิทธิ์ทรัพย์สินปัญญาขัดกันก็เหมือนกันเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวก็รู้เพราะนั้นมีสาระมีประโยชน์ตอนนี้เราก็จะเริ่มบรรยายการขัดกันคนที่มีตำราก็จะเปิดก็ได้สารบัญการขัดกันคืออะไรเงี้ยตอนนี้ไอ้ที่ผมเขียนเนี่ยสมัยนั้นยังหนุ่มอยู่ก็ร่ายยาววันนี้วันที่12 สิงหาอายุก็มากขึ้นใกล้ลาโลกแล้วก็พูดสั้นเข้ากระชับเข้าเพราะนั้นวิธีที่ดีผมอิสระผมชอบภาษาอัดเทปเอาเทปมาวางเต็มโต๊ะยิ่งดีใครไม่มีเทปเอามือถืออัดเพราะว่าถ้าคุณใช้เทปก็ดีใช้มือถืออัดก็ดีคุณไม่ต้องจดผมไม่ต้องบอกเขียนไทยเสียเวลาพอจบการบรรยายเสร็จก็ยอมเหงื่อออกตูดกลับบ้านก็ไปถอดคำบรรยายจากเทปจากมือถือเอากระดาษมาย่อการย่อทำให้จำแม่นดีกว่าท่องเพราะเราย่อที่อาจารย์พูดทำย่อไว้ตัวบทที่เกี่ยวข้องไว้ตัวอย่างไว้พอใกล้สอบก็ดูย่อแล้วก็ติวกันสิ่งที่น่าทำไม่ต้องกลัวเปลืองในมือถืออ่านมันได้ประโยชน์มาอันนี้เป็นเรื่องทำความเข้าใจคราวนี้จุดต่อไปก่อนจะเรียนคดีบุคคลเรื่องขัดกันนี้ให้คุณตั้งแนวคิดว่าประเทศส่วนใหญ่รวมทั้งไทยถือหลักว่าไม่ให้เอากฎหมายมหาชนไม่นำเอากฎหมายมหาชนต่างประเทศต่างชาติครับเพราะถ้ายอมให้เอากฎหมายมหาชนเช่นกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายปกครองกฎหมายเลือกตั้งวิอาญากฎหมายอาญาต่างชาติต่างประเทศมาใช้ถือเสมือนว่าประเทศไทยถูกลดอธิปไตยเพราะมหาชนเป็นกฎหมายของประเทศส่วนรวมในทางตรงข้ามประเทศไทยถือหลักใหญ่ประเทศทั่วไปว่าให้นำเอากฎหมายเอกชนกฎหมายชนเฉพาะกฎหมายแพ่งต่างชาติต่างประเทศมาใช้บังคับในศาลไทยได้คราวนี้ถ้าเรียนและจำได้กฎหมายเอกชน
แบ่งเป็นกฎหมายแพ่งและกฎหมายพาณิชย์กฎหมายแพ่งคุณก็เรียนตั้งแต่กฎหมายเรื่องบุคคลสภาพบุคคลเริ่มแต่เมื่อคลอดบุคคลธรรมดานิติบุคคลเป็นบุคคลและเป็นนิติบุคคลต้องติดต่อกันทำนิติกรรมสัญญาแล้วคุณก็เรียนอีกแค่สัญญาซื้อขายเช่าทรัพย์ยืมค้ำประกันจำนองจำนำครอบครัวมรดกนี่คือแพ่งกฎหมายพาณิชย์คือกฎหมายหุ้นส่วนบริษัทและประกันภัยเขายอมไม่เฉพาะกฎหมายแพ่งต่างชาติที่ว่านี้ใช้บังคับในศาลไทยได้เพราะไม่ถือว่าการที่ประเทศไทยยอมให้กฎหมายแพ่งต่างประเทศต่างชาติใช่ไหมครับไม่ทำให้ประเทศไทยสูญเสียอธิปไตยเข้าใจยังโอเคนี่เป็นหลักต้นคือเข้าใจและการบรรยายวิชานี้จะมีกฎหมายต่างชาติเข้ามาเกี่ยวมาฟ้องก็ไม่ออกจากหน้าต่างศาลไทยจะมีกฎหมายชาติไหนมาก็อยู่ในศาลไทยบัลลังก์ศาลไทยเมื่อคุณบอกว่าเรียนไม่จบอาจารย์จะสอนกฎหมายประเทศนั้นประเทศนี้เลยคุณไม่ต้องกังวลเพราะถ้าออกข้อสอบผมออกวิจัยทุกตาขัดกันจะมีกฎหมายชาติไหนว่าไงผมจะบอกไว้ในข้อสอบแต่จะสอนวิธีว่าถ้ามีคดีแพ่งและคดีแพ่งมาฟ้องศาลไทยและคดีแพ่งนั้นมีข้อเท็จจริงโยงใยผูกพันกฎหมายสองประเทศจากกฎหมายชาติไหนบังคับถึงจะสอนโอเคนะหลักต้นวางนะต่อไปก็เริ่มการขัดกันกฎหมายหรือปัญหาว่าด้วยการขัดกฎหมายเหมือนกันการขัดกันกฎหมายหรือปัญหาว่าด้วยการขัดกฎหมายคืออะไรการขัดกันกฎหมายหรือปัญหาว่าด้วยการขัดกฎหมายคือกรณีที่เกิดคดีหรือข้อพิพาททางแพ่งกรณีที่เกิดคดีหรือข้อพิพาททางแพ่งติดกันโดยข้อเท็จจริงแห่งคดีหรือข้อพิพาททางแพ่งนั้นกรณีที่เกิดคดีหรือข้อพิพาททางแพ่งโดยข้อเท็จจริงแห่งคดีหรือข้อพิพาททางแพ่งนั้นโยงใยพัวพันหมายตั้งแต่สองประเทศขึ้นไปโดยข้อเท็จจริงแห่งคดีหรือข้อพิพาททางแพ่งนั้นโยงใยพัวพันหรือเกี่ยวพันกฎหมายตั้งแต่สองประเทศขึ้นไปโยงใยพัวพันหรือเกี่ยวพันกฎหมายตั้งแต่สองประเทศขึ้นไปวัดเป็นเหตุให้ผู้พิพากษาศาลไทยเจ้าของคดีต้องพิจารณาได้ว่าเป็นเหตุให้ผู้พิพากษาศาลไทยเจ้าของคดีต้องพิจารณาให้ได้ว่าเป็นเหตุผู้พิพากษาศาลไทยเจ้าของคดีต้องพิจารณาได้ว่าก็กอไก่จะรับไว้พิจารณาในศาลไทยได้หรือไม่จะรับไว้พิจารณาในศาลไทยได้หรือไม่ข้อขอไข่หากรับไว้พิจารณาได้หากรับไว้พิจารณาได้จะใช้หลักกฎหมายของประเทศใดเป็นหลักพิจารณาหากรับพิจารณาได้จะใช้หลักกฎหมายของประเทศใดเป็นหลักพิจารณาทั้งหมดคือนิยามวิเคราะห์ศัพท์ความหมายหรือภาษาฝรั่งก็เรียกว่า definitionที่พยายามต้องพูดภาษาอังกฤษไม่ใช่โชว์ฟอร์มว่าเรียนเมืองนอกมาแต่ทุกวันนี้ประเทศไทยตกต่ำมาตรฐานภาษาอังกฤษของมัธยมศึกษาตอนปลายไทยเด็กม .6 ไทยภาษาอังกฤษแพ้ลาวและเวียดนามไม่เชื่อไปถามรัฐมนตรีศึกษาธิการคสช.แล้วทำไมต้องสนใจภาษาอังกฤษเพราะเป็นภาษาที่สองเราต้องสนใจอย่างน้อยไปเรียนต่อปริญญาโทเรียนอะไรค้นตำราต้องมีภาษาต่างชาติเข้ามาและถ้าให้ดีทุกวันนี้ทุกประเทศในโลกเปิดประเทศประเทศไทยเปิดประเทศต้องการให้ต่างชาติต่างประเทศขนทรัพย์สินเงินทองมาลงทุนในเมืองไทยเงินได้เข้าประเทศไทยเงินเข้าประเทศไทยรัฐบาลได้มาเลี้ยงประชาชนปากท้องจีนเข้ามาเยอะจีนผูกขาดทุเรียนชุมพรคนจีนได้เมียผู้หญิงชุมพรให้เมียเป็นหลงเป็นยี่ปัวคุมทุเรียนชุมพรเอาสามสาวมานั่งหน้านั่งหลังสอบตกหมดเพราะนั้น
เราต้องรู้ภาษาอังกฤษด้วย ถ้ามีโอกาสหัดเรียนพูดภาษาจีนไว้ทำมาหากินไม่ต้องเขียนก็เขียนไม่ยากนี่เกิดโดยข้อที่จริงแห่งคดีหรือข้อพิพาททางแพ่งนั้นโยงใยผูกพันหรือเกี่ยวพันกฎหมายตั้งแต่สองประเทศขึ้นไปเป็นเหตุให้ผู้ศาลไทยเจ้าของคดีต้องพิจารณาได้ว่าข้อกอไก่จะรับไว้พิจารณาในศาลไทยหรือไม่ข้อขอไข่หากรับไว้พิจารณาได้จะใช้หลักกฎหมายของประเทศใดเป็นหลักพิจารณาก็ยกตัวอย่างเช่นสามีภรรยาสัญชาติประเทศอินเดียคู่หนึ่งมีผู้เอาตามหมายอินเดียสามีภรรยาสัญชาติอินเดียคู่หนึ่งมีเอาตามหมายอินเดียต้องการหย่ากันในประเทศอินเดียต้องการหย่ากันประเทศอินเดียว่าแต่ไม่มีเหตุหย่าตามกฎหมายอินเดียสามีภรรยาสัญชาติอินเดียคู่หนึ่งมีเอาตามกฎหมายอินเดียต้องการหย่ากันในประเทศอินเดียแต่ไม่มีเหตุหย่าตามกฎหมายอินเดียว่าจึงย้ายมามีภูมิลำเนาตามกฎหมายอยู่ที่จังหวัดตรังจึงย้ายมามีมาตามกฎหมายอยู่ที่จังหวัดตรังประเทศไทยแล้วฟ้องหย่าต่อศาลไทยจึงย้ายมามีตามกฎหมายอยู่จังหวัดตรังประเทศไทยแล้วฟ้องหย่าต่อศาลไทยจดทันไหมตัวอย่างทันไหมตอนนี้ใครอ่านเทปยกมือใครเอามือถืออ่านแล้วคนที่ไม่ทำหาอะไรเลยอะไรก็บอกว่ามาเรียนอาจารย์ให้เอาเทปอ่านไม่มีเทปเอามือถืออ่านกลับบ้านแล้วไปถอดที่บรรยายจากมือถือจากเทปเอากระดาษมาทำย่อการย่อดังกล่าวนี้ทำให้จำแม่นกว่าท่องและใกล้สอบก็ดูย่อแล้วติวกันเห็นไหมกรณีนี้เป็นคดีแพ่งธรรมดามีสามีภรรยาอินเดียคู่หนึ่งอยู่ประเทศอินเดียมาตามกฎหมายอินเดียมันต้องการหย่ากันในประเทศชาติเกิดอินเดียแต่ไม่มีเหตุหย่าตามกฎหมายชาติเกิดในอินเดียจึงย้ายมาเมืองตามกฎหมายอยู่จังหวัดต่างประเทศไทยแล้วฟ้องหย่าต่อศาลไทยเห็นไหมเป็นคดีแพ่งธรรมดาฟ้องหย่าใช่ป่ะแต่เขาที่จริงอ่ะมันโยงใยโบราณกฎหมายสองประเทศคือประเทศอินเดียในฐานะเป็นประเทศเจ้าของสัญชาติของสามีผู้นี้และประเทศไทยก็เกี่ยวข้องเพราะประเทศไทยเป็นประเทศเจ้าของภูมิอำนาจตามกฎหมายของสามีผู้นี้และประเทศไทยเป็นทั้งประเทศมูลคดีเกิดคดีฟ้องหย่าเพื่อสอนคุณให้คุณเป็นผู้ศาลไทยว่าถ้ามีคดีฟ้องหย่าลักษณะพัวพันสองประเทศนี้ข้อกอไก่คุณเป็นผู้ศาลไทยคุณจะรับไว้พิจารณาในศาลไทยหรือไม่รับได้ไม่ได้เดี๋ยวสอนข้อขอไข่หากรับไม่ได้คุณจะใช้กฎหมายประเทศใดแบบพิจารณาระหว่างอินเดียกับไทยเข้าใจยังเห็นหน้าค่าตายเข้าใจอย่างนี้ยังตอนนี้ต่อไปเมื่อเข้าใจการขัดกันปัญหาขัดกันคืออะไรยกตัวอย่างแล้วต่อไปจุดต่อไปเราจะเรียนในตำราเขาบอกว่าบอกเกิดหรือจุดกำเนิดปัญหาขัดกันบอกเกิดหรือจุดกำเนิดให้เกิดการขัดกันบอกเกิดกำเนิดให้เกิดปัญหาขัดกันข้อแรกทฤษฎีการบัญญัติกฎหมายเอกชนทฤษฎีการบัญญัติกฎหมายเอกชนเฉพาะกฎหมายแพ่งของแต่ละประเทศในโลกไม่เหมือนกันการบัญญัติกฎหมายแพ่งไม่พาณิชย์ไม่เกี่ยวนะการบัญญัติกฎหมายแพ่งของแต่ละประเทศในโลกไม่เหมือนกันและไม่มีทางเหมือนกันชั่วฟ้าดินสลายผมก็ถามคุณตำรวจชื่ออะไรนะคุณชื่ออะไรนะสันตัดคุณกองครับอะไรนะสันตัดคุณกองครับสันตัดครับผมจะกดเนี่ยวะสอเสือเป็นการนอนผมต่อถึงหน้าการต่อต่อย้ายลำดับที่อะไรหน้าดับที่9นี่ครับนั่นแบบหน้าที่9นี่นั่นแบบเดี๋ยวมีแล้วรุ่นนี้มีเรื่องเรียนมาแล้วก็มีนะครับผมมีครับผม
7 คนดีกว่าขอสันตัดชุมทองสันตัดถามสันตัดว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 19 กำหนดไว้ไงประมวลแพ่งและพาณิชย์มาตรา 19 กำหนดไว้ไงกิจประมวลแพ่งพาณิชย์มาตรา 19 กำหนดไว้ไงเด็กๆประมวลแพ่งมาตรา 19 เด็กๆทารกก็ควรจำได้บุคคลบรรลุอายุเท่าไหร่วะใช่ไหมผมจะถามสันขัดว่าทำไมประมวลแพ่งพาณิชย์กำหนดว่าบุคคลบรรลุ20 ปี20 ปีกฎหมายไทยมาตรา 19 มาถึงไหนเอาประเพณีวัฒนธรรมและสังคมไทยขนบธรรมเนียมประเพณีว่าสังคมไทยถือว่าชายและหญิงอายุ20 ปีบริบูรณ์เป็นผู้ใหญ่วัฒนธรรมประเพณีไทยถือว่าชายหญิง20 ปีเป็นผู้ใหญ่มีความมั่นคงทั้งสภาวะร่างกายจิตใจมีความมั่นคงทั้งสภาวะทางร่างกายและจิตใจเป็นผู้ใหญ่ถ้าเป็นผู้ชายที่ดีเคร่งครัด20 ปีก็บวกในทำนองตรงข้ามกฎหมายแพ่งประเทศสวีเดนกำหนดว่าบุคคลสัญชาติสวีเดนชายหญิงบุคคลสัญชาติสวีเดนบรรลุ19 ปีบริบูรณ์ทำไมสวีเดนถึง19ก็ประเพณีสังคมก็ถือว่าประเทศสวีเดนเป็นประเทศที่นมเนยดีอาหารดีนมดีเนยดีชายหญิงสวีเดนกินนมกินเนยสวีเดนตัวยังควายอายุ19นี่จะล้นทะลักมาแล้วสวีเดนมีกฎหมายแค่ของบรรลุ19แล้วประเทศไทยเป็นเจ้าโลกเหรอรัฐบาลพลเอกประยุทธ์คสช.บังคับให้สวีเดนแก้กฎหมายแค่เดือนบรรลุ19เป็น20ได้ไหมว่าจะชื่ออะไรนะถือว่าดีทำไมเมื่อบังคับก็ไม่ได้เป็นทิศทางเขาจึงให้เกิดความต่างกันทางกฎหมายแพ่งแต่ละประเทศเช่นไทยสวีเดนและไม่มีทางแก้ทุกประเทศเขาบัญญัติกฎหมายแพ่งส่วนบุคคลยิ่งขนบธรรมเนียมประเพณีก็ได้ยังด้วยเหตุนี้ทุกประเทศในโลกรวมทั้งประเทศไทยต้องบัญญัติกฎหมายภายในประเทศทุกประเทศกฎหมายภายในที่ทุกประเทศต้องบัญญัติก็เรียกว่ากฎหมายว่าด้วยการขัดเป็นกฎหมายกฎหมายว่าด้วยการขัดเป็นกฎหมายกฎหมายว่าด้วยการขัดกฎหมายประเทศไทยก็มีเรียกว่าพระราชบัญญัติว่าด้วยการขัดกฎหมายพ.ศ. 2481เปิดสารบัญก็มีพระราชบัญญัติว่าด้วยการขัดกฎหมายพ.ศ. 2481ทุกวันนี้ยังใช้อยู่พรบฉบับนี้บัญญัติก่อนผมเกิดทำไมแม่ไม่แก้เพราะหาคนแก้ยากเพราะแก้กฎหมายยากกว่าแก้ผ้าจริงไหมแค่นี้เนื่องจากทุกประเทศในโลกบัญญัติกฎหมายแพ่งต่างกันเพราะแต่ละประเทศอิงขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมหรือสังคมต่างกันเป็นเหตุให้กฎหมายแพ่งแต่ละประเทศต่างกันเช่นไทยกับสวีเดนด้วยเหตุที่มีความต่างทางกฎหมายแพ่งเทศในกฎหมายภายในของทุกประเทศเรียกว่ากฎหมายว่าด้วยการขัดกฎหมายประเทศไทยก็มีพระราชบัญญัติว่าด้วยการขัดกฎหมาย2481ต่อไปผมพูดสั้นๆนะพรบขัดกันไม่ต้องพูดถึงกฎหมายต่อไปจุดที่2เนื่องจากจุดหนึ่งเป็นหลักใหญ่ว่ากฎหมายแพ่งต่างกันทุกประเทศจึงต้องมีกฎหมายภายในเรื่องขัดกันไว้แก้ปัญหาจุดที่2การขัดกันปัญหาขัดกันมันก็เกิดขึ้นทุกวันนับวันก็เกิดยิ่งโลกยุคนี้ทุกประเทศในโลกต้องเปิดประเทศทุกประเทศในโลกรวมทั้งไทยต้องเปิดประเทศให้คนต่างด้าวคนต่างชาตินำทรัพย์สินนำทุนประกอบการค้าการพาณิชย์ลงทุนในประเทศจุดที่2ที่ทำให้เกิดการขัดกันทวีมากขึ้นเพราะโลกเปิดทุกประเทศในโลกรวมทั้งไทย
ต้องเปิดประเทศให้คนต่างชาติคนต่างด้าวนำเอาทรัพย์สินเงินทุนมาประกอบการค้าการพาณิชย์การลงทุนประเทศไทยเงินเข้าประเทศไอ้นักธุรกิจต่างชาตินักการค้าต่างชาติที่มาลงทุนการค้าลงทุนไทยนอกจากเอาทรัพย์สินเงินทุนแล้วมันยังเอาความเป็นมนุษย์เข้ามาด้วยอย่างเช่นนักลงทุนชาวนอร์เวย์นักลงทุนชาวนอร์เวย์มาชอบสุดาวดีเหรอเธอชื่อสุดาวดีเหรอนะสุวดีนักลงทุนนอร์เวย์มาติดใจสุวดีนางงามจังหวัดตรังจะแต่งงานกับสุวดีไอ้นักลงทุนนอร์เวย์มาถามจะประกอบว่าผมเป็นคนนอร์เวย์จะสมรสกับนางสาวสุวดีให้ชอบเป็นกฎหมายทำยังไงพรบขัดกันภาค 5เรื่องครอบครัวเขาบอกเลยว่าหญิงไทยจะสมรสกับชายต่างชาติให้ชอบด้วยกฎหมายพรบก็บอกว่าอันแรกต้องดูเงื่อนไขการสมรสขณะที่คนนอร์เวย์จะสมรสสุวดีคนนอร์เวย์ต้องครบเงื่อนไขการสมรสกฎหมายแพ่งนอร์เวย์สุวดีจะสมรสกับชายนอร์เวย์ต้องครบเงื่อนไขการสมรสปรับ5ครอบครัวเมื่อเช็คแล้วครบเงื่อนไขแต่ละชาติแล้วต้องดูเรื่องแบบถ้าสมรสให้สมบูรณ์ 100% ถูกต้องแบบถ้าสุวดีจะสมรสคนนอร์เวย์ที่ประเทศนอร์เวย์ต้องไปจดทะเบียนสถานทูตไทยประจำนอร์เวย์หรือไม่มีสถานทูตสุวดีต้องเป็นสมรสที่สถานกงสุลไทยประจำนอร์เวย์ถ้าต้องไปจดที่อย่างจังหวัดตรังนี้ไปย้ายสมรสครัวแจ้งเกิดแจ้งตายที่ไหนเขาเรียกอะไรสมมติว่ากรุงเทพเขาเรียกสำนักงานเขตที่ตรังเขาเรียกอะไรนะที่ว่าการอำเภอใช้ที่ว่าการอำเภอก็ไปจดทะเบียนสมรสที่ว่าการอำเภอจังหวัดตรังอย่างเงี้ยก็สมบูรณ์ได้ตังค์มาประกอบด้วยตังค์ได้ร่วมพรบขัดกันแน่ได้นักธุรกิจชาวสเปนกลัวตายผ่าตัดลิ้นหัวใจมา10 ครั้งนักธุรกิจสเปนต้องผ่าตัดลิ้นหัวใจครั้งที่11ที่โรงพยาบาลจังหวัดตรังกลัวตายนักธุรกิจสเปนมาปรึกษาอาจารย์ประกอบว่าเขาอยากทำพิธีกรรมฉบับหนึ่งในประเทศไทยให้บังคับตามกฎหมายอาจารย์ประกอบก็ใช้ความรู้พรบการภาค 6มรดกตอบเข้าไปได้ตามมาเห็นไหมเรื่องขัดกันนี้เป็นเรื่องชื่อกฎหมายระหว่างประเทศจริงๆเป็นเรื่องการศึกษาความต่างกันทางกฎหมายแพ่งของแต่ละประเทศไม่ได้ยังแล้วนำความรู้นี้ไปปรึกษาถ้าคำแนะนำก็ได้เป็นชาวต่างชาติจะบอกว่าหญิงไทยทำยังไงคนต่างชาติทำนิกรรมทำยังไงก็ได้ยังได้ต่างก็ต้องได้เอาไปประกอบวิชาที่ปรึกษากฎหมายได้ต่างก็ได้ยังทั้งหมดคือการขัดกันคืออะไรยกตัวอย่างแล้วทำไมถึงขัดกันต่อไปก็เป็นไฮไลท์ผมมาสอนคุณทั้งห้องให้คุณเป็นผู้รักษาศาลครับถ้าโจทย์เขาเอาคดีขัดกันปัญหาขัดกันมาฟ้องศาลไทยคุณเป็นศาลไทยคุณจะมีลำดับขั้นตอนพิจารณาการขัดกันคุณเป็นศาลไทยจะมีลำดับขั้นตอนพิจารณาปัญหาขัดกันอย่างไรถ้าที่พูดจบไปนี้ใครไม่เข้าใจตรงไหนถามแล้วเรียนกับผมที่ไม่ต้องกลัวตอบผิดตอบถูกก็ชมมช่างแม่เลยผมเป็นภาษาก็ตอบผิดตอบถูกไม่ใช่ตอบผิดแล้วผมเขียนชื่อคุณไปไว้หน้าวิทยาการจังหวัดตรังบอกคนนี้ตอบไม่ได้เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องไปกลัวเรียนเสร็จแล้วตูดใครก้นใครก็กลับบ้านแล้วการเรียนถ้าถามมั่งตอบมั่งก็สนุกไม่ใช่ผมมาพูดคนเดียวก็เรียกไอ้บ้าถ้าต่อไปขึ้นหัวข้อไฮไลท์พิจารณาการขัดกันระดับขั้นตอนการพิจารณาปัญหาขัดกันโดยอาจจะใช้กฎหมายต่างประเทศศาลไทยตำราพิมพ์ผิดตำราพิมพ์ว่าโดยอาจจะใช้กฎหมายระหว่างประเทศไม่ได้โดยอาจจะใช้กฎหมายต่างประเทศของศาลไทยก็
ก็บอกแล้วว่าประเทศไทยถือหลักใหญ่ให้ศาลไทยนำเอากฎหมายแพ่งต่างชาติให้บังคับได้ไม่ถือว่าสูญเสียตายเพราะฉะนั้นตอนจบศาลไทยอาจจะกฎหมายแพ่งอินเดียมาใช้ก็ได้ตอนจบศาลไทยอาจจะกฎหมายแพ่งเรียนมาใช้ก็ได้เข้าใจยังแล้วเราเอาข้อสอบไม่ต้องกลัวมีมันกฎหมายชาติไหนอาจารย์ใส่ให้หมดในข้อสอบคุณจะรับผิดชอบแล้วผมให้คุณทำแกงเหลืองผมซื้ออุปกรณ์ปลามาขมิ้นมาให้คุณแกงหาเครื่องมาให้เสร็จจากนี้เราพิจารณาว่าคุณเป็นศาลไทยคุณมีระดับขั้นตอนพิจารณาไงเพราะนั้นต่อไปนี้เป็นผู้ศาลไทยชกมวยเก่งยกแรกลำดับแรกขั้นตอนแรกผู้ศาลไทยต้องทำเลยคราวนี้เพื่อเข้าใจดีให้ทุกคนในห้องจดตัวอย่างที่จะใช้ประกอบพิจารณาลำดับขั้นตอนนี้ทุกคนจดพร้อมๆกันจดตัวอย่างนายมัตด้าคนสัญชาติญี่ปุ่นอายุ15 ปีบริบูรณ์นายมัตด้าสัญชาติญี่ปุ่นอายุ15 ปีบริบูรณ์มีภูมิลำเนาตามกฎหมายอยู่จังหวัดกลางประเทศไทยนายมัตด้าสัญชาติญี่ปุ่นอายุ15 ปีบริบูรณ์มีอาตามกฎหมายอยู่จังหวัดกลางประเทศไทยว่ามัตด้าทำพินัยกรรมฉบับหนึ่งขึ้นที่จังหวัดตรังมัตด้าทำพินัยกรรมฉบับหนึ่งขึ้นที่จังหวัดตรังว่าหลังจากนั้นมัตด้าถูกนายกอไก่คนสัญชาติไทยหลังจากนั้นมัตด้าถูกนายกอไก่คนสัญชาติไทยมีภูมิลำเนาตามกฎหมายอยู่เทพหลังจากนั้นมัตด้าถูกนายกอไก่หลังจากนั้นมัตด้าถูกนายกอไก่คนสัญชาติไทยมีตามกฎหมายเทพมีการฟ้องต่อศาลไทยว่าพิธีกรรมฉบับนี้ไม่สมบูรณ์ฟ้องต่อศาลไทยว่าพิธีกรรมฉบับนี้ไม่สมบูรณ์นายมัตด้าคนสัญชาติญี่ปุ่นอายุ15 ปีบริบูรณ์มีตามกฎหมายอยู่จังหวัดต่างประเทศไทยมัตด้าทำพินัยกรรมฉบับหนึ่งที่กรุงเทพหลังจากนั้นมัตด้าถูกนายกอไก่คนสัญชาติไทยมีตามกฎหมายอยู่เทพฟ้องต่อศาลไทยว่าพิธีกรรมฉบับนี้ไม่สมบูรณ์จดทันไหมถ้าจดไม่ทันยกมือจดทันไหมกอไก่เขาก็เอาคดีมาฟ้องใช่ไหมศาลทัพเป็นผู้ศาลไทยกอไก่มาฟ้องต่อศาลไทยฟ้องต่อผู้ศาลทัพฟ้องมัตด้าทำการสมบูรณ์ลำดับแรกขั้นตอนแรกเลยยกแรกผู้ศาลไทยต้องชกมวยเก่งยกหนึ่งก็พิจารณาเรื่องเขตอำนาจศาลคราวนี้พอบอกเขตอำนาจศาลผมถามคุณว่าในห้องนี้ส่วนใหญ่ผ่านวิชาวิแพ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมครับก็ต้องนำเอาความรู้วิแพ่งไทยมาใช้นำเอาความรู้ประมวลกฎหมายวิธีความแพ่งมาตรา4มาตรา4ทวิและมาตรา4ตีมาใช้มาตรา4มาตรา4ทวิมาตรา4ตีซึ่งวางหลักว่าคดีที่อยู่ในเขตอำนาจพิจารณาศาลไทยคดีที่อยู่ในเขตอำนาจพิจารณาศาลไทยต้องกฎว่าคือท่านหมายโจทย์หรือจำเลยมีเมื่อตามกฎหมายอยู่ประเทศไทยโจทย์หรือจำเลยเมื่อตามกฎหมายอยู่ประเทศไทยคือท่านหมายมูลคดีเกิดขึ้นประเทศไทยหรือมูลคดีเกิดขึ้นประเทศไทยคือท่านหมายโจทย์หรือจำเลยโจทย์หรือจำเลยเมื่อเอาอยู่ประเทศไทยคือท่านหมายหรือมูลคดีเกิดขึ้นในประเทศไทยหรือมูลคดีเกิดประเทศไทยหรือขึ้นกันใหม่ทรัพย์พิพาทตั้งประเทศไทย
ข้อใดข้อหนึ่งโจทย์ต้องมาเมืองไทยโจทย์ไม่มีจำเลยมีก็เข้าโจทย์ไม่มีจำเลยไม่มีแต่มูลคดีเกิดอย่างเดียวก็เข้าโจทย์ไม่มีจำเลยไม่มีมูลคดีมันเกิดไม่ได้แต่ทรัพย์สินใต้เดียวก็เข้าเข้าใจเมื่อเอาวิแพ่งดังกล่าวมาปรับผลติดว่าผู้ภาษาสันทัดรับฟ้องไม่ได้เพราะอะไรเพราะอะไรสวยดีทำไมพวกคดีก็อะไรนะถ้ามีโดยมีกอไก่ใช่ไหมเก่งแล้วมีอื่นไหมที่รับฟ้องได้นอกจากกอไก่โจทย์มาเมืองไทยแล้วมีอะไรไหมสวยดีมูลคดีเกิดเพราะฉะนั้นรับฟ้องไม่ได้โจทย์กอไก่มาเมืองไทยอีกทั้งมูลคดีวิลาทำนิเทศรับฟ้องได้ตอนนี้เรียนเรื่องขัดกันนี้มีข้อสังเกตสัญชาติไม่สำคัญใช่ไหมสัญชาติไม่สำคัญไอ้โจทย์มาฟ้องจะเป็นคนญี่ปุ่นก็ได้ญี่ปุ่นโตโยต้าฟ้องมาสด้าก็ได้ขอให้โตโยต้าคนฟ้องมีมาเมืองไทยก็ได้ยังสำคัญอยู่ที่วิแท่งไม่กำหนดสัญชาติกำหนดว่ามีมาเมืองไทยไหมไม่มีมูลคดีเกิดเมืองไทยไหมหรือทรัพย์สินตั้งไหมก็ได้ยังสรุปว่ากอไก่ศาลไทยผู้ศาลสันทัดรับฟ้องได้เพราะเข้าวิแพ่งโจทย์กอไก่เมืองไทยอีกทั้งมูลคดีเกิดที่ไทยรับฟ้องได้ต่อไปข้อ2การกำหนดลักษณะข้อที่จริงเข้ากับลักษณะกฎหมายในตำราก็มีดูสารบัญการกำหนดลักษณะจริงเข้ากับข้อกฎหมายทำไมต้องมีลำดับที่2ยก2ผู้ศาลไทยเก่งยก1เขตอำนาจจบหมดยก1เก่งยก2ผู้ศาลไทยต้องทำการกำหนดและข้อจริงเข้ากับข้อกฎหมายทำไมคุณก็ใครที่มีตำราเปิดสารบัญสิพระราชบัญญัติขัดกันกฎหมายอยู่หน้าอะไรสารบัญเจอไหมสารบัญพระราชบัญญัติด้วยกฎหมายอยู่หน้าอะไรเจอไม่ใช่สารบัญหน้าแรกๆสารบัญหัวข้อในตำราเนี่ยก็เรียกสารบัญเจอไหมสวยดีหน้าอะไรก็88ได้ไงวะสารบัญมันจะอยู่หน้า1หน้า2เป็นเรื่องคุณผู้ชายนี่ชื่ออะไรนะประดิษฐ์อะไรนะอับดุลกะจีขอพระเจ้านับถือพระเจ้าพระเจ้าพวกนี้ว่าดีนะผมเคยมีการสุราคุณอ่านสารบัญบัญญัติกฎหมายหน้า3คุณอ่านนี้พรบขัดกันอ่านเลยหมดอ่านที่พระราชบัญญัติว่าด้วยการจัดการต่อไปที่อ่านที่หยุดภาค1มาตรา3ถึงมาตรา9มาตรา3ถึงมาตรา9ภาค2พอมาตรา10ถึง12มาตรา13ถึง15 13ถึง15มาตรา16ถึง17 16ถึง17มาตรา18ถึง35 18ถึง35มาตรา36ถึง42มาตรา36ถึง42เมื่อคุณเห็นว่าทุกประเทศในโลกต้องมีกฎหมายภายในเรื่องขัดกันประเทศไทยมีพรบขัดกัน2481มี6ภาค1เขาเขียนว่าบทเบ็ดเตล็ดถ้าภาษาปัจจุบันก็เรียกบทบัญญัติทั่วไปมาตรา3ถึงมาตรา9
มาตรา3 ถึง 9บัญญัติทั่วไปใช้บังคับตั้งแต่ภาค2 ถึงภาค 6ได้มาตรา3 ถึง 9บัญญัติทั่วไปใช้บังคับตั้งแต่ภาค2 ถึงภาค 6ได้ท่านนี้สังเกตภาค2 ถึงภาค 6เป็นลักษณะกฎหมายเฉพาะเรื่องภาค2 ถึงภาค 6เป็นเฉพาะภาค2เฉพาะสถานะความสามารถภาค3เฉพาะหนี้ภาค4เฉพาะทรัพย์ภาค5เฉพาะครอบครัวภาค6เฉพาะมรดกเพราะฉะนั้นการกำหนดข้อจริงข้อกฎหมายหมายความว่าผู้ศาลแทนเจ้าของคดีซึ่งใช้วิแพ่งรับฟ้องได้เข้าเขตอำนาจมาแล้วขั้นตอนแรกขั้นตอนที่2ผู้ศาลแทนเจ้าของคดีต้องดูข้อเท็จจริงขั้นตอนแรกที่เข้าวิแพ่งหมายเอาข้อเท็จจริงขั้นตอนที่1มากำหนดเอาข้อเท็จจริงขั้นตอนแรกกำหนดว่าเข้ากฎหมายเรื่องอะไรถ้ากำหนดไม่ได้ก็เอาพรบขัดกันเฉพาะภาค2ภาค3 4 5 6มาใช้ไม่ได้ก็ไปแต่ก็ต้องกินพาราเซตามอลไทยเนาะเข้าใจยังนี่คือวัตถุประสงค์คราวนี้ผมก็สอนในตำราว่าต้องกดวิธีแรกก็เรียกว่าเล็กฟอรีไม่มีคำแปลต้องคำศัพท์การกำหนดวิธีแรกเรียกว่าเล็กฟอรีการกำหนดวิธีที่2ก็เรียกว่าเล็กคอเซ่คราวนี้คุณก็ฟังมัดด้าอายุ15 ปีบริบูรณ์สัญชาติญี่ปุ่นเมื่อตามกฎหมายจังหวัดต่างประเทศไทยมัดด้าทำให้การฉบับหนึ่งที่กรุงเทพถูกกอไก่คนสัญชาติไทยเมื่อตามหมายเทพฟ้องศาลไทยไม่สมพิธีการไม่สมบูรณ์ถ้าผู้ศาลไทยก็รับฟ้องกอไก่ได้เพราะเข้าวิแพ่งเพราะกอไก่โจทย์ในเมืองไทยและมูลคดีเกิดแม้จำเลยมัดด้าไม่มีก็เข้าวิแพ่งแล้วขั้นตอนที่2ผู้ศาลไทยของคดีต้องเอาข้อเท็จจริงขั้นตอนแรกที่ว่าเข้าวิแพ่งนั้นมากำหนดโดยใช้วิธีเล็กฟอรี่คุณฟังคุณเปิดตำราหน้าอะไรกำหนดแบบเล็กฟอรี่ในตำรามีใช่ไหมตอนนี้เริ่มเปิดตำราเป็นเมื่อสุวดีการกำหนดแบบเล็กฟอรี่หน้าเทปไว้เอามือถืออ่านไว้เข้าใจกลับบ้านกระดาษคำย่อดูดีการกำหนดแบบเล็กฟอรี่เจอยังอ่านที่กำหนดเล็กฟอรี่ขั้นตอนแรกต้องทำยังไงไม่ใช่การกำหนดแบบเล็กฟอรี่ขั้นตอนแรกก็บอกว่าให้ศาลไทยผู้ศาลไทยเจ้าของคดีเอากฎหมายภายในของประเทศที่ศาลพิจารณาตั้งอยู่มากำหนดให้ผู้ศาลไทยเจ้าของคดีเอากฎหมายภายในของประเทศที่ศาลพิจารณาคดีตั้งอยู่มากำหนดเจอยังเปิดตำราไม่เปิดดูนี่เอาตำราไว้ดูนี่ที่เป็นตำราวิชานี้เนื้อหาเยอะแต่ถ้าที่รอเดี๋ยวที่ก่อนเรื่องวอลี่ขั้นตอนแรกให้เอากฎหมายภายในของประเทศที่ศาลพิจารณาตั้งอยู่กำหนดกอไก่ฟ้องมัดด้าตั้งอยู่ศาลไทยเล็กวอลี่บอกให้ศาลไทยเอากฎหมายภายในไทยมากำหนดเพราะกฎหมายไทยกฎหมายภายในไทยเป็นกฎหมายประเทศไทยประเทศไทยเป็นประเทศที่ศาลพิจารณาคดีมัดด้าตั้งอยู่กำหนดเข้าใจยังหมายความว่าเล็กวอลี่ให้ศาลไทยเจ้าของคดีเอาประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มากำหนดเพราะคำว่ากฎหมายภายในคือประมวลแพ่งและพาณิชย์อันนี้ยากข้อที่จริงเรื่องมัดด้ามีแค่นี้คุณนึกสิคุณจะประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตราใดมาเทียบเคียงวะเพื่อรู้ว่าที่ผู้ศาลไทยรับฟ้องกอไก่ไว้ได้เข้ากฎหมายเรื่องอะไร
ราะนั้นสอนวันนี้มีคนตอบถูก2 คนบอกอาจารย์ต้องเอาประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา25ประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา25กำหนดว่าผู้เยาว์อาจทำพฤติกรรมได้ไม่ครบ15 ปีบริบูรณ์ศาลชายใช้เล็กฟอรี่ต้องเอาประมวลแพ่งเพราะประมวลแพ่งเป็นกฎหมายภายในประเทศไทยศาลพิจารณาคดีนี้ตั้งอยู่ประเทศไทยมาตรา25ผู้เยาว์อาจทำพินัยกรรมได้ไม่ครบ15ศาลไทยก็เอาถ้อยคำมาตรา25ผู้เยาว์อาจทำพินัยกรรมผู้เยาว์อาจทำพินัยกรรมเพื่อมากำหนดเพราะมันเทียบเคียงกันได้ไอ้มาตรากัน15มาตรา25กัน15เพราะนั้นโดยผลของเอามาตรา25มาเทียบเคียงมากำหนดทำให้ศาลไทยเจ้าของคดีกำหนดได้ว่าที่รับฟ้องไว้เข้าละกฎหมายเรื่องเข้ากฎหมายเรื่องความสามารถผู้เยาว์ในการทำพินัยกรรมเอามาตรา25เป็นตัวช่วยที่กำหนดว่าที่ศาลไทยรับฟ้องไว้ได้เข้าละกฎหมายเข้ากฎหมายเข้ากฎหมายเรื่องความสามารถผู้เยาว์ทำพินัยกรรมเหงื่อสมองเหงื่อไหลย้อยสมองคิดจะตายขั้นตอนที่2เลยฟอรี่บอกให้กรีดนิ้วเปิดสารบานเลยเมื่อรู้ว่ากำหนดว่าเข้าแล้วกฎหมายความสามารถยาวจำพิกรรมขั้นต่อไปเปิดดูเลยเข้าภาคไหนภาค2ไม่เข้าสถานะความสามารถภาค3นี่ไม่เข้าภาค4ทรัพย์ไม่เข้าภาค5ครอบครัวไม่เข้าภาค6ใช่เลยโป๊ะเช๊ะพินัยกรรมเข้ามรดกภาค6คุณก็เปิดพรบขัดกันแห่งกฎหมายภาค6มรดกภาค6มรดกบัญญัติตั้งแต่มาตรา36ถึง42คุณก็ไล่ตั้งแต่ในภาค6นี้กำหนดว่าถ้าต้องพิจารณาประเด็นว่ามีความสามารถทำให้การนั้นอยู่มาตราอะไรก็โผล่มาตรา39คุณก็เปิดภาค6มรดกมาตรา39มาตรา39ความสามารถในการทำพินัยกรรมให้เป็นไปตามกฎหมายประเทศที่ผู้ทำพินัยกรรมมีสัญชาติขณะทำพินัยกรรมหนังสืออาจจะพิมพ์ตกมาตรา39ความสามารถในการทำพินัยกรรมให้เป็นไปตามกฎหมายประเทศที่ผู้ทำพินัยกรรมมีสัญชาติขณะทำพินัยกรรมให้เป็นไปตามกฎหมายประเทศที่ผู้ทำพินัยกรรมมีสัญชาติขณะทำพินัยกรรมโอเคเพราะฉะนั้นเล็กโฟลี่ยากต้องกฎหมายภายในกำหนดเมื่อกฎหมายภายในประมวลแพ่งกำหนดก็ดูพรบการเข้าทางไหนก็ได้ยังสุดท้ายศาลไทยต้องใช้กฎหมายขัดกันญี่ปุ่นทำไมเพราะ39บอกความสามารถทำพินัยกรรมให้เป็นไปตามกฎหมายประเทศผู้ทำพินัยกรรมมีสัญชาติขณะทำพินัยกรรมที่กรุงเทพประเทศไทยมัดด้านมีสัญชาติญี่ปุ่นเข้าใจยังเพราะนั้นต้องพิจารณากฎหมายกันญี่ปุ่นเพราะญี่ปุ่นเป็นประเทศเจ้าของสัญชาติมัดด้าขณะทำกรุงเทพเข้าใจยังนี่คือเล็กฟอรียากต่อไปเล็กคอเซ่คุณบอกโอ้ยากที่หายเล็กฟอรีเอาเล็กคอเซ่ดีกว่าเล็กคอเซ่มีหลักการว่าให้ผู้ศาลไทยเจ้าของคดีเปิดข้อเท็จจริงขั้นตอนแรกเข้าวิแพ่งไหมเข้าเก็บหน้าศาลไม่เปิดแล้วเปิดพรบขัดกันกำหนดไปเลยไม่ต้องกฎหมายภายในประกอบเปิดข้อเท็จจริงขั้นตอนแรกพิจารณาเข้าเก็บหน้าแล้วเปิดดูข้อจริงเป็นไงแล้วเปิดพรบขัดกันกำหนดเลยต่างกันเพราะนั้นแล้วคุณจะใช้อะไรคุณถามอันไหนดีในฟอรี่ดีเพราะมันแน่นจริงว่าเมื่อกฎหมายภายในมันกำหนดใช่ไหมเพื่อไม่หลุดจริงว่าแต่เล็กคอเซ่แม่งชกเลยเปิดข้อเท็จจริงแล้วเปิดพรบกำหนดเลยเพราะนั้นเวลาผมบอกข้อสอบขัดกันเป็นตุ๊กตา 100% คุณก็ต้องตอบว่าเล็กฟอรี่เล็กคอเซ่ทั้งหมดต้องอยู่ในหัวสมองคุณเพราะอ่านข้อสอบขัดกันคุณต้องชกหัวเก่งยก1เข้าเขียนหน้าศาลไหมเก่งยก2เข้ากฎหมายเรื่องอะไรก็ใจอย่างแล้วไอ้เล็กฟอรี่เนี่ยไอ้เล็กคอเซ่เนี่ยบางทีคุณตัวอย่างว่า
ในเอสัญชาติสวีเดนในเอคนสัญชาติสวีเดนบรรลุนิติภาวะกฎหมายแพ่งสวีเดนกฎหมายแพ่งเดียวกับบรรลุ19 ปี19 ปีไอเอสัญชาติสวีเดนอายุ19 ปีบริบูรณ์มาทำนิติกรรมซื้อรถอีแตน10 คันจากสุบดีที่จังหวัดตากเอสัญชาติสวีเดนอายุ19 ปีบริบูรณ์มาทำนิติกรรมซื้อรถอีแตน10 คันจากสุบดีที่จังหวัดตากถูกโจทก์ฟ้องต่อศาลต่างว่าเอสัญชาติสวีเดนอายุ19 ปีบริบูรณ์ไม่มีความสามารถทำกับรถอีแตน10 คันจากสุบดีเพราะอยู่ไม่ครบ20 ปีประมวลกฎหมายมาตรา19รับฟ้องได้ไหมรับฟ้องได้ไหมรับฟ้องได้แน่100%มูลคดีเกิดประเทศไทยส่วนโจทย์จำเลยดูเมืองไทยไหมถ้ามีก็เข้าไม่มีก็ไม่เข้าแต่ที่เข้าคือมูลคดีเกิดนิติกรรมรถอีแตน10 คันเอซื้อนิติกรรมซื้อรถอีแตนสุวดีที่จังหวัดต่างประเทศไทยมูลคดีเกิดประเทศไทยมีบ้างคราวนี้ถ้าคุณรู้ไหมรถอีแตนเป็นทรัพย์อะไรรถอีแตนเป็นอสังหาหรือสังหาแล้วเป็นสังหาพิเศษไหมช้างม้าวัวควายเรือแพไหมเพราะนั้นถ้าเป็นสังหาทั่วไปเป็นทรัพย์ทั่วไปไม่ใช่เพราะนั้นเมื่อรู้ว่าเป็นนิติกรรมเกี่ยวกับซื้อทรัพย์ทั่วไปสังหาทั่วไปก็ไม่ต้องกำหนดเพราะคุณใช้ความรู้เดิมใช่ไหมถ้าเรียนว่าไอ้นี่เป็นทรัพย์อะไรคุณก็แค่ความรู้ต้องเดิมหน่อยว่าไอ้รถอีแตนเป็นสังหาธรรมดาทั่วไปจริงว่าเพราะนั้นตอนตอบไม่ต้องบอกอาจารย์เดี๋ยวก่อนนะลำดับขั้นแรกเข้าเกี่ยวกับอำนาจไม่ต้องบอกผมอาจารย์เดี๋ยวนะกำหนดข้อเท็จจริงก่อนไม่ต้องทุกอย่างอยู่ในสมองเพราะข้อสอบขัดกันต้องชกมวยในสมองแล้วเข้าวิแพทย์ไหมเข้ากฎหมายอะไรเข้าใจยังเดี๋ยวจะแวะวิธีต่อตอนนี้พูดว่าเมื่อเข้าเขตอำนาจขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ผู้ศาลไทยเจ้าของคดีซึ่งใช้วิแพ่งพิจารณาขั้นตอนแรกเข้าวิแพ่งแล้วต่อไปขั้นตอนที่2ผู้ศาลเจ้าของคดีต้องรู้ว่าที่รับคดีไว้พิจารณาศาลไทยได้เพราะเข้าวิแพ่งเขตอำนาจมันเข้ากฎหมายเรื่องอะไรเพราะคนรอขัดกันภาค2ภาค3ภาค4ภาค5ภาค6เป็นรัฐกฎหมายเฉพาะเรื่องต้องกำหนดให้ได้ถ้ากำหนดไม่ได้เอากฎหมายประชาชนไหนเมื่อกำหนดได้ว่าคดีกอไก่ฟ้องมาด้าเข้ากฎหมายเรื่องความสามารถในการทำนิติกรรมกำหนดได้อย่างนี้ก็รู้ว่าต้องใช้พรบขัดกันภาค6มรดกมาตรา39ความสามารถในการทำนิติกรรมให้เป็นไปตามกฎหมายประเทศที่ผู้ทำนิติกรรมมีสัญชาติขณะทำเข้าใจยังกฎหมายไทยก็กำหนดให้ใช้ขัดกันญี่ปุ่นเพราะญี่ปุ่นเป็นประเทศสัญชาติขณะที่มาด้ามีสัญชาติญี่ปุ่นขณะทางกรุงเทพเข้าใจยังเพราะนั้นจะเรียกฟอร์รี่เรียกฟอร์เซลอันนี้พอเข้าใจนะผมสอนแล้วนะเขตอำนาจเก่งยก1ภาษาไทยชกมวยเขตอำนาจเข้าวิแพ่งไหมเก่งยก2เข้าวิแพ่งเข้าเขตอำนาจเพื่อต้องกฎหมายเรื่องอะไรวะต้องเล็กฟอร์รี่เล็กฟอร์เซหรือบางทีไม่ต้องเล็กฟอร์รี่เล็กฟอร์เซถ้าประเด็นอยู่ว่าไอ้ทรัพย์นี้เป็นทรัพย์อะไรถ้าฝันส่งได้รถอีแตนเป็นสังหาธรรมดาทั่วไปเป็นทรัพย์ทั่วไปเพราะนั้นอาจารย์สอนแล้วลำดับขั้นตอนเขตอำนาจสอนจบแล้วอำนาจศาลการกำหนดข้อจริงข้อกฎหมายเล็กฟอร์รี่เล็กฟอร์เซแล้ว3การย้อนส่งการขัดกันคือกรณีที่เกิดคดีหรือข้อพิพาททางแพ่งโดยข้อจริงหรือคดีข้อพิพาททางแพ่งนั้นโยงใยพัวพันกฎหมาย2ประเทศเป็นเหตุผู้ศาลไทยเจ้าของคดีก็พิจารณาได้ว่าข้อกอไก่จะรับพิจารณาในศาลไทยได้หรือไม่สอนแล้วต่อไปขอไข่หากรับไว้พิจารณาได้ศาลไทยจะใช้กฎหมายประเทศไทยเป็นพิจารณาขึ้นอยู่ปิดฉากการย้อนส่งจะเป็นคำตอบข้อขอไขว่าสุดท้ายศาลไทยจะใช้กฎหมายประเทศไทยเป็นหลักพิจารณาโอเคอันนี้เมื่อการย้อนส่งผมก็มีชาร์ตให้ดู
ย้อนส่งมี3 ลักษณะลักษณะแรกก็เรียกว่าไม่มีการย้อนส่งมาที่ดูพร้อมๆกันทุกคนก็มีชาร์จคนที่เข้ามาที่หลังก็ใช้มือถือถ่ายเพราะนั้นทุกคนมีใครมียาอมไหมอาจารย์ลืมมามีไหมยาอมพรยาอมอะไรใครมียาอมมีไหมยาอมไม่มีอ่ะฮอนมาไม่รู้เม็ดหนึ่งเท่าไหร่เม็ดละ20 บาทเดี๋ยวจ่ายนะเอามายาเสน่ห์มานะผมเดียวเพิ่งแกมเลยคนนิดหน่อยเมื่อกี้แวะเว่นลืมซื้อนี่คือตัวตัดย้อนส่งกันแรกเขาเรียกว่าไม่มีการย้อนส่งคุณดูครับผมนะ1ผมเขียนว่าไทยคือประเทศไทยมาตรา39ในเมื่อคดีอยู่ศาลไทยผู้ศาลไทยเจ้าของคดีผู้ศาลไทยต้องใช้กฎหมายไทยกฎหมายไทยที่นี้คือมาตรา39พรบขัดกันภาค6ความสามารถในการทำพิธีกรรมให้เป็นไปตามกฎหมายประเทศผู้ทำมีสัญชาติกันมาตรา39ก็บีบคอผู้ศาลเจ้าของคดีให้ส่งต่อไปใช้กฎหมายประเทศที่มาตราผู้ทำให้การมีสัญชาติขนาดมาตราขนาดทางกรุงเทพมาตรามีสัญชาติญี่ปุ่นมาตรา39บีบคอให้ศาลไทยส่งต่อไปใช้กฎหมายขัดกันญี่ปุ่นทำไมไม่ใช้กฎหมายแพ่งญี่ปุ่นจบเลยไม่ได้เมื่อกฎหมาย1ไทยส่งต่อให้ประเทศที่2ทุกกรณีไม่ใช่พอ39บอกใช้กฎหมายมัดด้านเกิดชาติใช้กฎหมายแค่ญี่ปุ่นไม่ใช่ทำไมเพราะถ้ากฎหมายขัดกับญี่ปุ่นมันอยากเหมือนไทยเหมือนอย่างหนึ่งมันอยากไม่เหมือนล่ะจริงว่าเพราะนั้นต้องการเหนียวต้องมาดูขัดกันในที่2ขัดกับญี่ปุ่นเข้าใจยังมาตรา19ก็ส่งต่อให้ศาลไทยเจ้าของคดีส่งต่อไปพิจารณากฎหมายว่าจะการขัดกันของญี่ปุ่นศาลไทยก็ไปดูขัดกันญี่ปุ่นเวลาออกข้อสอบผมก็จะบอกไว้ตรงในข้อสอบว่าขัดกันญี่ปุ่นมันอยากว่าไงเข้าใจยังคุณไม่ต้องรับผิดชอบเพราะดูขัดกันญี่ปุ่นขัดกันญี่ปุ่นกำหนดว่าความสามารถในการทำพิธีกรรมให้ยึดถือกฎหมายประเทศผู้ทำมีสัญชาติขนาดนั้นถ้าขัดกันญี่ปุ่นกำหนดว่าความสามารถในการทำพิธีกรรมให้ยึดถือกฎหมายประเทศผู้ทำพิธีกรรมมีสัญชาติขนาดทำพิธีกรรมให้ยึดถือกฎหมายประเทศที่ผู้ทำพิธีกรรมมีสัญชาติขนาดทำมา39เลยใช่ปะก็นอนแอ่งแมงอยู่ญี่ปุ่นไม่ย้อนไปไหนแต่กฎหมายขัดกันทุกชาติในโลกรวมทั้งไทยบัญญัติแต่ละว่าถ้าขัดกันลักษณะนี้กฎหมายชาติไหนกฎหมายการทุกประเทศรวมทั้งพรบการค้าไม่วางเกณฑ์เข้าใจยังขัดกันจะวางกันละขัดกันเรื่องนี้เอากฎหมายชาติไหนตัดสินแต่ขัดกันทุกประเทศรวมทั้งไทยไม่วางเกณฑ์เมื่อขัดกันญี่ปุ่นวางหลักว่าต้องใช้กฎหมายประเทศที่คนทำมีสัญชาติขณะทำไอ้มาสด้าก็มีสัญชาติญี่ปุ่นขณะทำตามขัดกันญี่ปุ่นก็อยู่ญี่ปุ่นไม่ยอมไปไหนแต่ศาลไทยเอาขัดกันญี่ปุ่นตัดสินในศาลไทยไม่ได้ว่ามาสด้าทำได้ไหมเพราะขัดกันญี่ปุ่นวางแต่หลักเข้าใจยังแต่เมื่อไม่ยอมไปไหนแอนแมนอยู่ญี่ปุ่นศาลไทยต้องใช้ตัวช่วยศาลไทยต้องนำเอากฎหมายภายในญี่ปุ่นศาลไทยต้องเอากฎหมายภายในญี่ปุ่นวางเกณฑ์อันได้กฎหมายภายในญี่ปุ่นมาใช้เข้าใจยังกฎหมายขัดกันทุกประเทศวางแต่หลักว่าขัดกันลักษณะนี้เอากฎหมายชาติไหนตัดสินไม่วางเกณฑ์เมื่อตามปัญหาขัดกันญี่ปุ่นเอาสัญชาติคนทำมาสด้ามีสัญชาติญี่ปุ่นขณะทำก็รับกับขัดกันญี่ปุ่นก็อยู่ญี่ปุ่นไม่เคลื่อนไปไหนแ
แต่ศาลไทยกับศาลญี่ปุ่นตัดสินไม่ได้เพราะศาลญี่ปุ่นวางแต่หลักไม่วางเกณฑ์แต่เมื่อมาย้อนไปไหนอยู่นิ่งอยู่ญี่ปุ่นศาลต้องมาศาลไทยต้องใช้ตัวช่วยคือกฎหมายภายในญี่ปุ่นซึ่งวางเกณฑ์กฎหมายภายในญี่ปุ่นที่วางเกณฑ์คือกฎหมายแพ่งกฎหมายแพ่งกฎหมายแพ่งญี่ปุ่นเข้าใจยังก็เหมือนที่ผมสอนอยู่ทุกชาติในโลกยอมให้กฎหมายแพ่งแต่งชาติใช้ได้ไม่สูญเสียคราวนี้เมื่อหลักใหญ่ว่างั้นถึงเวลาจริงๆการจะเอากฎหมายแพ่งต่างชาติมาใช้เช่นกฎหมายแพ่งในกรณีนี้มีเกณฑ์ควบคุมคือพรบขัดกันภาคหนึ่งมาตรา5ภาคหนึ่งคุณจะอ่านคุณอ่านมาตรา5พรบขัดกันภาคหนึ่งบททุกไปหรือบททุกไปมาตรา5ถ้าต้องใช้กฎหมายนั้นจะบังคับเลยอย่างทุกคนอ่านสัทธาอ่านดังๆมาตรา5มาตรา5ถ้าจะต้องใช้กฎหมายต่างประเทศต้องใช้กฎหมายนั้นเพียงที่ไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนโดยประเทศอย่างมาตราบอกว่าถ้าต้องใช้กฎหมายที่บังคับเมื่อศาลไทยต้องเอากฎหมายถ้ามีกฎบังคับให้ใช้กฎหมายนั้นให้ศาลไทยใช้กฎหมายเช่นนั้นได้ถ้าไม่ขัดต่อความเรียบร้อยก็ใจยังตอนนี้ก็ดูสิประเทศไทยประเทศญี่ปุ่นไทยญี่ปุ่นเยอรมันฝรั่งเศสไทยญี่ปุ่นเยอรมันฝรั่งเศสเป็นประเทศที่ใช้ระบบประมวลกฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งญี่ปุ่นบอกว่าผู้เยาว์อาจทำพิธีกรรมได้เมื่อครบ13 ปี13 ปีญี่ปุ่นบอก13 ปีทำได้ก็ไม่ขาดไทย15ก็ไม่ขาดศาลไทยก็ยังเอากฎหมายแพ่งญี่ปุ่นมาตัดสินไม่ได้แม้ผ่านมาตรา5ไม่ขัดประมวลเพราะกฎประมวลแพ่งญี่ปุ่นบอก13 ปีจำได้ต่อไปศาลไทยอ่านมาตรา8มาตรา8ในกรณีที่จะต้องใช้กฎหมายต่างประเทศบังคับถ้ามีได้พิสูจน์กฎหมายนั้นให้เป็นที่พอใจแก่ศาลให้ใช้กฎหมายภายในประเทศตัวอย่างมาตราแบบว่าในกรณีที่ศาลไทยต้องเอากฎหมายแพ่งไปบังคับถ้ามิได้พิสูจน์กฎหมายแพ่งญี่ปุ่นให้เป็นที่พอใจแก่ศาลไทยให้ศาลไทยใช้กฎหมายภายในสยามคุณก็มากว่ากฎหมายแห่งประเทศสยามกฎหมายแห่งประเทศสยามคือพรบขัดกัน241กฎหมายแห่งประเทศสยามพรบกฎธนาคารมีโน้ตไว้มาตรา8ในกรณีที่ต้องใช้กฎหมายแพ่งญี่ปุ่นบังคับถ้ามิได้พิสูจน์กฎหมายแพ่งญี่ปุ่นให้เป็นที่พอใจแก่ศาลไทยให้ศาลไทยใช้กฎหมายภายในประเทศสยามมาตรา8เป็นเรื่องการนำสืบพิสูจน์กฎหมายแพ่งต่างประเทศการนำสืบพิสูจน์กฎหมายแพ่งต่างประเทศการนำสืบพิสูจน์กฎหมายแพ่งต่างประเทศนำสืบพิสูจน์ว่าไงนำสืบพิสูจน์ให้ศาลไทยเห็นว่าประมวลกฎหมายแพ่งญี่ปุ่นบัญญัติว่าผู้เยาว์ญี่ปุ่นทำพินัยกรรมได้อายุ13 ปีต้องพิสูจน์เห็นว่ามีประมวลกฎหมายญี่ปุ่นบัญญัติว่าผู้เยาว์อาจทำการได้13 ปีใครพิสูจน์โจทย์ก็ดีจำเลยก็ดีใครได้ประโยชน์ถ้าศาลไทยเอากฎหมายแพ่งญี่ปุ่นมาตราที่บังคับคนนั้นนำสืบพิสูจน์ไม่ว่าโจทย์หรือจำเลยแล้วขอนำสืบตอนไหนขอนำสืบระหว่างยื่นฟ้องให้การสู้คดีหรือขอนำสืบระหว่างพิจารณาคดีแต่มาอย่างจำเลยรู้โอ้กู15มาตรากูได้ประโยชน์ด้วยขอนำสืบพิสูจน์มาตราการยื่นให้การสู้เลยพอขายฟ้องผมก็ทำได้เขา15มันรู้แล้วหรือตอนหลังมาได้นึกได้ว่าพิจารณามาขอนำสืบก็ได้เข้าใจยังจุดมันอยู่ที่ว่าโจทย์หรือจำเลยที่ได้ประโยชน์ถ้าศาลทางกฎหมายแพ่งประเทศเข้ามาพิจารณาต้องศึกษาว่า
ระเบียบกระทรวงยุติธรรมประเทศเจ้าของกฎหมายระเบียบกระทรวงยุติธรรมนี้เจ้าของกฎหมายเช่นระเบียบกระทรวงยุติธรรมญี่ปุ่นให้ใครรับรองกฎหมายญี่ปุ่นฝ่ายน้ำฝึกต้องพิสูจน์ต้องศึกษาถ้าระเบียบกระทรวงยุติธรรมญี่ปุ่นกำหนดให้รัฐตีว่าการยุติธรรมรับรองให้มาสด้าก็ดีกองไก่ก็ดีต้องยื่นขอคำรับรองจากรัฐตีว่าการยุติธรรมญี่ปุ่นยื่นไปรัฐตีว่าการญี่ปุ่นรับเรื่องให้พนักงานไปซีล็อกประมวลกฎหมายได้หยุดมาตราที่ว่า13 ปีทำได้จนพระประทับตาส่งเมืองไทยเอาไปยื่นศาลไทยถอดวินัยเอาบิวโนมาใส่เอากฎหมายให้ญี่ปุ่นตัดสินได้มันเป็นศาลญี่ปุ่นเข้าใจยังถ้ารัฐที่ว่าการไม่อยู่ต้องไปเมืองนอกรัฐที่ว่าการมอบอำนาจรัฐที่ช่วยยึดทำช่วยรับแทนรัฐที่ว่าการใช้ได้แม้รัฐที่ช่วยมีอำนาจแต่รับมอบอำนาจโดยชอบโอเคถ้ารัฐที่ว่าการจะไปเมืองนอกจะมอบการรับรองให้รัฐที่ช่วยมอบไม่ได้รัฐที่ช่วยอยู่ห้องICUรัฐที่ว่าการมอบประหลัดยุติธรรมญี่ปุ่นเข้าใจยังพอยื่นไปประหลัดรับรองเล็บประหลัดการแทนใช้ได้เข้าใจยังต้องศึกษาว่าการจะรับรองไม่ใช่ไม่รู้อินโนเนี่ยไอ้มาสด้าไม่ศึกษาเลยแม่งยื่นขอคำรับรองต่อประหลัดยุติธรรมญี่ปุ่นตกม้าตายประหลัดไม่มีหน้าโดยตรงใช่ไหมเขาให้รัฐว่าการใช่ไหมถ้ายื่นประหลัดถือว่ารับรองไม่ถูกเพราะประหลัดไม่มีหน้ารับรองโดยตรงเมื่อรับรองไม่ถูกผลศาลไทยกฎหมายแพ่งญี่ปุ่นมาไม่ได้เพราะประหลัดไม่น่ารับรองเข้าใจยังเอากฎหมายแพ่งญี่ปุ่นใช้ไม่ได้เพราะยืนตรงประหลัดนี่น่าถือว่ารับรองพิสูจน์ไม่ถูกเมื่อเป็นอย่างนี้มาตราแบบไม่เป็นไรเอากฎหมายแพ่งญี่ปุ่นมาไม่ได้เพราะประหลัดนี่รับรองแก้ไขมาตรา8บอกว่าให้ศาลไทยใช้กฎหมายภายในสยามแทนเขายกฟ้องไม่ได้เข้าวิแพ่งแล้วเพียงแต่รับรองไม่ถูกเอากฎหมายแพ่งไม่ได้ยกฟ้องไม่ได้เพราะรับฟ้องเข้าวิแพ่งมาแล้วก็ตอนแรกแก้ไขมาตรา8บอกไม่เป็นไรถ้าเอาประมวลแพ่งพาณิชย์มาตรา25ตัดสินแทนประมวลแพ่งพาณิชย์คือกฎหมายภายในสยามเข้าใจยังโอเคเพราะฉะนั้นตามปัญหาถ้ากฎต้องใช้กฎหมายแพ่งญี่ปุ่นเพราะขัดกันญี่ปุ่นวางแต่หลักไม่วางเกณฑ์เมื่อคดีอยู่ศาลไทยไม่ออกนอกหน้าต่างศาลไทยศาลไทยต้องใช้กฎหมายภายในญี่ปุ่นซึ่งวางเกณฑ์อันได้แก่กฎหมายแพ่งญี่ปุ่นมาตรา5ไม่ขาดเพราะ13 ปีไม่ขาดพิสูจน์รับรองผู้ขอนำสืบไม่ว่าโจทย์จำเลยยื่นรับรองตรงรัฐว่าการรัฐว่าการไม่อยู่รอบรัฐช่วยยื่นคดีและช่วยรับรองก็ถูกรัฐว่าการมอบรัฐช่วยไม่ได้อยู่ICUรัฐว่าการมอบประหลัดยื่นไปประหลัดรับรองทำการแทนโดยชอบใช้ได้สุดท้ายศาลไทยใช้กฎหมายแพ่งญี่ปุ่นตัดสินในศาลไทยเหมือนศาลไทยเป็นศาลญี่ปุ่นผลมาสด้าทำได้ตามกฎหมายแพ่งญี่ปุ่นพอมาสด้าอายุ15เกิน13แล้วโอเคนี่คือตัวอย่างไม่มีการย้อนส่งเข้าใจแบบนั้นครับต่อไปย้อนส่งงานที่2ครับย้อนส่งกลับมาใช้กฎหมายไทยถ้าตัวอย่างเมื่อกี้เหมือนเตี้ยกฎหมายที่1ก็ต้องไทยศาลไทยที่อยู่ใต้กฎหมายไทยศาลไทยต้องใช้มาตรา39เพราะกำหนดข้อที่จริงแล้วเข้าเรื่องความสามารถผู้ยาวทำนิติกรรมพินัยกรรมเข้าภาค6มรดกมาตรา119มาตรา119กำหนดว่าความสามารถในการทำพินัยกรรมถ้าเป็นไปตามกฎหมายประเทศผู้ทำพินัยกรรมมีสัญชาติธรรมคือญี่ปุ่นมาตรา39ก็ปีคอศาลไทยเจ้าของคดีส่งต่อไปใช้ขัดกันญี่ปุ่นเมื่อไปดูขัดกันญี่ปุ่นทุกกรณีประเทศไทยส่งต่อที่2ต้องขัดกันที่2เมื่อ39ให้ศาลไทยไปพิจารณาขัดกันญี่ปุ่นศาลไทยก็ดูขัดกันญี่ปุ่นขัดกันญี่ปุ่นกำหนดว่าความสามารถในการทำพินัยกรรมให้เป็นไปตามกฎหมายประเทศที่พินัยกรรมคือความสามารถในการทำพินัยกรรม
ให้เป็นไปตามกฎหมายประเทศที่พิธีการทำขึ้นความสามารถในการทำพิธีกรรมให้เป็นไปตามกฎหมายประเทศที่พิธีกรรมทำขึ้นมุขดีเกิดนะอันนี้ก็เรียกย้อนส่งกลับย้อนส่งกลับคือกฎหมายกับญี่ปุ่นประเทศที่สองส่งกลับมาใช้กฎหมายไทยเพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่มุขดีเกิดมาสด้าทำพิธีกรรมที่กรุงเทพการย้อนส่งกลับคือกฎหมายกับการญี่ปุ่นประเทศที่สองส่งกลับมาใช้กฎหมายไทยประเทศที่หนึ่งเพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่ในการทำขึ้นเรียกว่ามูลนิธิที่เรียกย้อนส่งกลับมาใช้กฎหมายไทยย้อนส่งกลับเป็นประธานพิเศษสเปเชียลสันทัดอ่านมาตราสี่อนุญาตทั่วไปมาตราสี่ก็จะต้องใช้กฎหมายต่างประเทศนะครับและตามกฎหมายต่างประเทศนั้นกฎหมายที่จะใช้บังคับได้แก่กฎหมายในประเทศสยามให้กฎหมายภายในประเทศสยามบังคับให้ใช้กฎหมายภายในสยามบังคับให้ใช้กฎหมายสยามครับต่อไปไม่ใช่อะไรที่ใช่กฎเกณฑ์เองกฎหมายสยามว่าด้วยการจัดการเองกฎหมายโอเคจบโน้ตไว้นะคำว่ากฎหมายต่างประเทศมาตรา5และมาตรา8คำว่ากฎหมายต่างประเทศมาตรา5มาตรา8หมายถึงกฎหมายแพ่งต่างประเทศหมายถึงกฎหมายกฎ8หมายถึงกฎหมายแพ่งต่างชาติต่างประเทศคำว่ากฎหมายต่างประเทศมาตรา4หมายถึงกฎหมายว่าด้วยการขัดกันของต่างประเทศหรือคำว่ากฎหมายเทศมาตรา4หมายถึงพรบขัดกันในกฎหมาย2481ต่างกันมาตรา4บอกว่าถ้าต้องใช้กฎหมายเทศบังคับเมื่อต้องใช้กฎหมายกันญี่ปุ่นบังคับเพราะมาตรา39อันถึงชาติมาตรา39บังคับศาลไทยให้ส่งต่อไปใช้ขัดกันญี่ปุ่นกฎหมายกันญี่ปุ่นเป็นกฎหมายต่างประเทศบังคับเจ้าของสัญชาติและตามกฎหมายต่างประเทศนั้นและตามกฎหมายญี่ปุ่นกำหนดให้ใช้กฎหมายประเทศสยามคือประเทศไทยให้ศาลไทยใช้กฎหมายแผ่นสยามให้ศาลใช้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ไม่ต้องพิจารณาพรบกันอีกเข้าใจยังนี่นะคุณก็ดูข้อมูลมาตรา39บอกต้องใช้สัญชาติคนทำ39บีบคอศาลไทยไปใช้ขัดกันญี่ปุ่นศาลไทยก็ตามไปดูขัดกันญี่ปุ่นเวลาออกข้อสอบผมก็ลอกขัดกันญี่ปุ่นให้คุณดูและตามขัดกันญี่ปุ่นกำหนดว่าความสามารถในการทำพินัยกรรมให้เป็นไปตามกฎหมายประเทศที่พินัยกรรมทำขึ้นผู้ดีเกิดถือว่าขัดกันเป็นที่สองกันญี่ปุ่นส่งกลับมาใช้ไทยที่หนึ่งประเทศไทยเป็นประเทศที่ทำขึ้นผู้ดีเกิดเมื่อเกิดอันนี้พิเศษกรณีเดียวถ้าขัดกันต่างชาติส่งมาไทยเมื่อไหร่มาตรา4มาเลยมาตรา4บอกเมื่อต้องใช้กฎหมายเช่นว่าครับเมื่อต้องใช้กันญี่ปุ่นและตามกฎหมายต่างประเทศตามกันญี่ปุ่นนั้นกำหนดให้ใช้กฎหมายสยามเพราะอะไรกันญี่ปุ่นบอกเอาบุคดีเกิดเมื่อมันเกิดเมืองไทยให้กันญี่ปุ่นให้ใช้ไทยเป็นที่นี้มาตรา4บอกให้ศาลเจ้าของคดีของไทยใช้ประมวลแพ่งพาณิชย์ภายในสยามไม่ใช้คนบอกขัดกันเข้าใจยังพระประสงค์มาปั๊บศาลไทยบอกขอบคุณครับศาลไทยเอาประมวลแพ่งและพาณิชย์มาตรา25ตัดสินเลยมาตราเท่าไหร่15สมบูรณ์มาตราไม่15ไม่สมบูรณ์ปิดศาลบายจุ๊บแล้วก็สังเกตกรณีเดียวกรณีที่ขัดกันต่างชาติเช่นกันยูนส่งมาไทยเมื่อไหร่ต้องมาตรา4ให้ใช้ประมวลแพ่งกฎหมายนะครับไม่ต้องใช้5กับ8กรณีเดียวที่ศาลไทยไม่ต้องใช้5กับ8กรณีเดียวคือกรณีที่ขัดกันต่างชาติส่งมาไทยทำไมเมื่อส่งกลับมาไทยมาตรา4บอกให้ใช้ประมวลแพ่งและพาณิชย์กฎหมายภายในสยามเพราะประมวลแพ่งและพาณิชย์ผ่านสภาผู้แทนรัฐเป็นใช้ประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ผ่านสภากฎหมายจะใช้บังคับได้ต้องเข้าสภาต้องออกเป็นพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์สมบูรณ์100%จริงป่ะแล้วต้องดูขาดความสมบูรณ์ไม่ต้องเมื่อ
ประมวลแพ่งพาณิชย์ผ่านสภาเรียบร้อยไม่ขาดความสงบไม่ต้องนำพิสูจน์ประมวลแพ่งต่อศาลไทยก็จะยังมีกรณีเดียวไม่ใช้5 กับ 8คือกรณีที่ย้อนส่งกลับมาไทยแล้วมาตรา4ให้ใช้กฎหมายสยามคือประมวลแพ่งพาณิชย์ประมวลแพ่งพาณิชย์ไม่ขาดความสงบมาตรา5เพราะผ่านสภาผู้แทนราษฎรท่านออกเป็นพรบให้ใช้พรบประมวลแพ่งพาณิชย์แล้วไม่ต้องพิสูจน์รับรองเข้าใจยังเข้าใจยังเข้าใจป่ะเข้าใจพักยกใครปวดชิ้นช่องไปใครใช้ประกอบร้อยอยู่ในห้องไม่ต้องไปจะประกอบไปไม่ได้ใส่ประกอบร้อยไม่ประกอบร้อยใครไม่เข้าใจว่าศาลไทยรับพิจารณาได้ศาลไทยรับพิจารณาศาลไทยได้ศาลไทยจะใช้หลักกฎหมายที่ใดเป็นหลักพิจารณา3.3 ประเทศย้อนส่งต่อไปจดนิยามย้อนส่งต่อไปย้อนส่งต่อไปจดในมาตราสัญชาติญี่ปุ่นอายุ15 ปีบริบูรณ์ในมาตราสัญชาติญี่ปุ่นอายุ15 ปีบริบูรณ์มีผู้อาตามกฎหมายอยู่ประเทศสิงคโปร์ในมาตราสัญชาติญี่ปุ่นอายุ15 ปีบริบูรณ์มีอาตามกฎหมายอยู่ประเทศสิงคโปร์มีอาตามกฎหมายอยู่ประเทศสิงคโปร์วัดมาตรามาทำธุระที่กรุงเทพจึงทำพินัยกรรมฉบับหนึ่งที่กรุงเทพมาตรามาทำธุระที่กรุงเทพจึงทำพินัยกรรมฉบับหนึ่งที่กรุงเทพมาตราสัญชาติญี่ปุ่นอายุ15 ปีบริบูรณ์มาตราสัญชาติญี่ปุ่นอายุ15 ปีบริบูรณ์มีมาตามหมายประเทศสิงคโปร์ว่ามาตรามาทำธุระที่กรุงเทพจึงทำพินัยกรรมฉบับหนึ่งที่กรุงเทพว่าหลังจากนั้นมาตราถูกในกอไก่คนสัญชาติไทยถูกที่กอไก่คนสัญชาติไทยที่มีภูมิลำเนาตามกฎหมายอยู่เทียบฟ้องต่อศาลไทยพิธีกรรมฉบับนี้ไม่สมบูรณ์หลังจากนั้นมาตราถูกกอไก่คนสัญชาติไทยเมื่อตามหมายเทียบฟ้องต่อศาลไทยว่าพิธีกรรมฉบับนี้ไม่สมบูรณ์ฟ้องต่อศาลไทยว่าพิธีกรรมฉบับนี้ไม่สมบูรณ์หลังจากนั้นมาตราถูกกอไก่คนสัญชาติไทยที่มาตามกฎหมายเทียบฟ้องต่อศาลไทยว่าพินัยกรรมฉบับนี้ไม่สมบูรณ์ทั้งหมดทุกคนนะทางกอไก่มาฟ้องศาลไทยศาลถัดเป็นผู้ศาลไทยศาลถัดต้องทำอะไรชกมวยเก่งยกหนึ่งเขตอำนาจศาลต้องใช้วิแพ่งมาโจทย์หรือจำเลยมาเมืองไทยหรือมูลดีเกิดประเทศไทยทรัพย์พิพาทตั้งอยู่ประเทศไทยเอาวิแพ่งมาปรับผลเป็นว่าผู้ศาลถัดสามารถรับฟ้องกอไก่พิจารณาในศาลไทยได้เพราะโจทย์กอไก่งาเมืองไทยเข้าโจทย์และมูลดีเกิดเวลาฟ้องได้แม้มัดได้จำเลยเมื่อเมืองไทยก็เข้าวิแพ่งเพราะวิแพ่งบอกโจทย์หรือจำเลยก็ได้เพราะนั้นเข้าวิแพ่งเขียนหน้ารับฟ้องได้เพราะเข้ามาโจทย์กอไก่และเข้ามูลดีเกิดต่อไปศาลทำอะไรต่อเก่งยก2ศาลต้องกำหนดข้อที่จริงข้อกฎหมายจะใช้เล็กฟอรี่เล็กคอเซ่ก็ได้สุดท้ายก็กำหนดได้ว่าเข้าหลักกฎหมายเรื่องความสามารถผู้ยาวในการทำพินัยกรรมแต่เกี่ยเข้าหลักกฎหมายเรื่องกฎหมายเรื่องความสามารถผู้ยาวทำพินัยกรรมใช่ไหมก็เกิดเป็นชาร์ตก็ดูพร้อมกันคุณก็มีผมก็มีกฎหมายที่1คือกฎหมายไทยเพราะศาลไทยศาลทัดดุศาลไทยต้องอยู่ภายใต้กฎหมายไทยมาตรา39มาตรา39มาจากกำหนดข้อจริงข้อกฎหมายเล็กฟอรี่หรือเล็กคอเซ่
มาตรา39กำหนดว่าความสามารถในการทำพินัยกรรมให้เป็นไปตามกฎหมายประเทศผู้ทำพินัยกรรมมีสัญชาติขณะทำกรุงเทพมาตรามีสัญชาติญี่ปุ่น39ให้ใช้ขัดกันญี่ปุ่นศาลไทยถัดก็ไปดูขัดกันญี่ปุ่นเมื่อดูขัดกันญี่ปุ่นเวลาออกข้อสอบอาจารย์ก็ใส่ขัดกันญี่ปุ่นให้คุณในข้อสอบเมื่อดูขัดกันญี่ปุ่นกำหนดว่าความทำพินัยกรรมให้เป็นไปตามกฎหมายประเทศที่ผู้ทำพินัยกรรมมีภูมิลำเนาตามกฎหมายขณะทำพินัยกรรมขัดกันญี่ปุ่นกำหนดว่าความสามารถในการทำพินัยกรรมให้เป็นไปตามกฎหมายประเทศที่ผู้ทำพินัยกรรมมีภูมิลำเนาตามกฎหมายขณะทำพินัยกรรมความสามารถในการทำพินัยกรรมให้เป็นไปตามกฎหมายประเทศที่ผู้ทำพินัยกรรมมีภูมิลำเนาตามกฎหมายขณะทำพินัยกรรมให้เป็นไปตามกฎหมายประเทศที่ผู้ทำพินัยกรรมมีภูมิลำเนาตามกฎหมายขณะทำพินัยกรรมขณะทำพินัยกรรมที่กรุงเทพมัดด้ามีสัญชาติญี่ปุ่นแต่ทะลึ่งมีภูมิลำเนาตามกฎหมายสิงคโปร์อันนี้ก็เรียกว่ากฎหมายขัดกันที่2กับญี่ปุ่นส่งต่อไปใช้กฎหมายที่3คือประเทศสิงคโปร์ในฐานะประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศเจ้าของมาตามกฎหมายของมัดด้าขณะทำกรุงเทพศาลไทยก็ดูขัดกันสิงคโปร์ประเทศที่3เข้าใจยังเมื่อไปดูขัดกันสิงคโปร์ประเทศที่3ต้องขอภูมิมัดด้าจะเกิดผล3ทางข้อ A ข้อ B ข้อ C อันนี้ข้อ A ไม่มีการย้อนส่งเมื่อไปดูขัดสิงคโปร์ประเทศที่3เจ้าของมาด้าเป็นหลักจะเกิดผลข้อ A ไม่มีการย้อนส่งเพราะขัดกันสิงคโปร์กำหนดว่าความสามารถในการทำพินัยกรรมให้ยึดถือกฎหมายประเทศที่ผู้ทำมีตามกฎหมายขณะทำขัดสิงคโปร์กำหนดว่าความสามารถทำพินัยกรรมให้เป็นไปตามกฎหมายประเทศที่ผู้ทำพินัยกรรมมีภูมิลำเนาตามกฎหมายขณะทำพินัยกรรมขณะทำพินัยกรรมอามัดด้าก็มีมาตามกฎหมายสิงคโปร์ถ้าสิงคโปร์ภูมิลำเนาก็รับกันเป๊ะก็นอนแองแพงสิงคโปร์ไม่ย้อนไปไหนเข้าใจยังเพราะการสิงคโปร์ว่าภูมิลำเนามัดด้ามาสิงคโปร์ก็รับกับศาลสิงคโปร์ก็นอนอยู่สิงคโปร์ไม่ย้อนไปไหนแต่ศาลไทยเอาขัดสิงคโปร์ตัดสินไม่ได้เพราะกฎหมายชาติวางแต่หลักไม่วางเกณฑ์แต่เมื่อไม่ย้อนไปไหนอยู่สิงคโปร์ศาลไทยต้องใช้ตัวช่วยศาลไทยจะใช้กฎหมายภายในกฎหมายภายในสิงคโปร์ซึ่งวางเกณฑ์อันได้แก่กฎหมายแพ่งสิงคโปร์เข้าใจยังเมื่อจะกฎหมายแพ่งสิงคโปร์มาก็ต้องอยู่บังคับมาตรา5มาตรา5บอกว่าถ้าต้องใช้กฎหมายเช่นบังคับถ้าต้องใช้กฎหมายแพ่งสิงคโปร์บังคับให้ใช้กฎหมายแพ่งสิงคโปร์ได้ถ้าไม่ขัดความสงบคราวนี้กฎหมายสิงคโปร์บอกว่าผู้ยาวสิงคโปร์ทำให้การได้เมื่อครบ4คูณ13ชาย15แพ่งสิงคโปร์บอก14ทำได้ผู้ยาวก็ไม่ขัดสุดท้ายจนหมายแพ่งสิงคโปร์มาต้องผ่านด่านสุดท้ายคือมาตรา8มาตรา8เป็นเรื่องการนำสืบพิสูจน์กฎหมายแพ่งธรรมชาติตามปัญหาคือกฎหมายแพ่งสิงคโปร์มาตรา8บอกว่าในกรณีต้องใช้กฎหมายเช่นบังคับกรณีศาลไทยจะเอาแพ่งสิงคโปร์ต่างประเทศบังคับถ้ามิได้พิสูจน์กฎหมายแพ่งสิงคโปร์ให้สิทธิพอใจแก่ศาลไทยได้ให้ศาลไทยใช้กฎหมายพยานเพราะนั้นมาตราก็ดีกอไก่ก็ดีเจ้ากฎหมายแพ่งสิงคโปร์มาต้องพิสูจน์รับรองให้ศาลไทยเห็นว่ามีกฎหมายแพ่งสิงคโปร์กำหนดว่า14ปีทำได้ใครนำสืบมาตราได้ประโยชน์ก็ขอนำสืบกอไก่ได้ไปขอนำสืบตอนไหนตอนให้การสู้คดีหรือระหว่างพิจารณาขอนำสืบกฎหมายแพ่งสิงคโปร์ก็ได้นะคราวนี้สมมติมาตราได้ประโยชน์จะขอนำสืบมาตราต้องศึกษาว่าระเบียบกระทรวงยุติธรรมสิงคโปร์ระเบียบกระทรวงสิงคโปร์ให้ใครรับรองกฎหมายแพ่งสิงคโปร์ระเบียบสิงคโปร์ให้ปลัดยุติธรรมสิงคโปร์รับรองมาตราก็ต้องยื่นปลัดเมื่อยื่นปลัดรับเรื่องให้พนักงานไปซีล็อกกฎหมายแพ่งสิงคโปร์14ทำได้จริงมาตรวจประทับตาเอากลับเมืองไทยผู้สาสารไทย
เอากฎหมายสิงคโปร์ตัดสินเหมือนศาลไทยเป็นศาลสิงคโปร์ถ้าแบบที่สิงคโปร์ไม่อยู่มอบรองปลัดยุติธรรมสิงคโปร์มันได้ยื่นไปรองปลัดรองเล็บปฏิบัติการแทนปลัดถูกต้องโอเคแต่ถ้าไอ้มันได้ไม่รู้เลยทะลึ่งไปยื่นรัฐยุติธรรมสิงคโปร์ตกม้าตายรัฐว่าการสิงคโปร์มีอำนาจเมื่อยื่นรัฐว่าการอำนาจผลคือพิสูจน์ไม่ถูกผลคือเอากฎหมายแพ่งสิงคโปร์มาไม่ได้เข้าใจยังแต่ยกฟ้องไม่ได้เพราะรับฟ้องมาแล้วขั้นตอนแรกเมื่อเป็นอย่างนี้มาตราไม่เป็นไรเอากฎหมายภายในสยามประมวลแพ่งมาตรา25ตัดสินเข้าใจยังเข้าใจยังเนี่ยเพราะกรณีนี้ก็ไม่มีย้อนขัดกันสิงคโปร์เข้าหมู่มะนาวอันบัตด้าเมืองสิงคโปร์รับกันตอนหลังต้องใช้แพ่นสิงคโปร์แพ่นสิงคโปร์ก็ไม่ขัดความสงบเขาอายุ14ยื่นรับรองประหลัดรับรองถูกต้องประหลัดไม่อยู่มอบรองประหลัดบัตด้ายื่นไปรองหลัดรับรองแทนเป็นอาการแทนถูกต้องสุดท้ายศาลไทยใช้กฎหมายแพ่งสิงคโปร์ตัดสินในศาลไทยเป็นกฎโอเป็นศาลสิงคโปร์ผมคือบัตด้าทำได้ตามกฎหมายแพ่งสิงคโปร์เพราะอายุเท่าไหร่อายุ15มันเกิน14เกินสมบูรณ์แล้วโอเคเข้าใจยังเข้าใจยังเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะปาราซ่าเข้าใจป่ะถูกว่าปาราซ่าเรื่องที่3ต่อไปเมื่อ39ให้ใช้ขัดกันญี่ปุ่นเจ้าของสัญชาติขัดกันญี่ปุ่นบอกไม่เอาสัญชาติขัดกันญี่ปุ่นกำหนดว่าความสามารถในการทำพินัยกรรมให้เป็นไปตามกฎหมายประเทศที่ผู้ทำพินัยกรรมมีสัญชาติขณะทำถ้าสิงคโปร์ไม่เอาบุ้งนาวสิงคโปร์ที่3บอกว่าความสามารถในการทำพินัยกรรมให้เป็นไปตามกฎหมายประเทศผู้ทำพินัยกรรมมีสัญชาติขณะทำขัดกันสิงคโปร์กำหนดว่าความสามารถในการทำพินัยกรรมให้เป็นไปตามกฎหมายประเทศที่ผู้ทำพินัยกรรมมีสัญชาติขณะทำพินัยกรรมแต่สิงคโปร์มันก็เอาผมมาเอาสัญชาติขณะทำอันนี้ถือว่าขัดกันสิงคโปร์ที่3ส่งกลับมาใช้ขัดกันญี่ปุ่นเพราะประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศเจ้าของสัญชาติมาสด้าโดยยึดสิงคโปร์เป็นหลักกรณีแรกสิงคโปร์เอาภูมิลำเนาไอ้มาสด้ามาสิงคโปร์ก็ผ่านไปแล้วอันที่2ไปดูขัดกันสิงคโปร์กับกำหนดว่าความสามารถในการทำพินัยกรรมให้เป็นไปตามกฎหมายประเทศที่ผู้ทำพินัยกรรมมีสัญชาติทางพินัยกรรมขณะทำพินัยกรรมไอ้มาสด้าอยู่ทางญี่ปุ่นขัดโมเอาสัญชาติขณะทำถือว่าขัดกันสิงคโปร์ที่3ส่งกลับมาประเทศที่2คือขัดกันญี่ปุ่นพอส่งมาครับขัดกันญี่ปุ่นก็มีมาตรา4มาเล่าเลยเขาต้องการให้ย้อนไปย้อนมาหนวดงอกทั้งคู่ความทั้งโจทย์จริงว่าเพราะขัดกันสิงคโปร์ส่งว่าขัดกันญี่ปุ่นเหมือนมาตรา4ขัดกันญี่ปุ่นบอกให้ใช้กฎหมายขั้นญี่ปุ่นตัดสินไปเลยเข้าใจยังเมื่อใช้ขั้นญี่ปุ่นก็เหมือนเดิมขาดความสงบมาตรา5ไม่ขาด13 ปีไม่ขาดรับรองรัฐว่าการรับรองรัฐว่าการไม่อยู่รัฐว่าการมอบรัฐช่วยรัฐว่าการไม่อยู่รัฐช่วยไม่ได้รัฐช่วยอยู่ ICU รัฐว่าการมอบประหลัดไม่พลาดโดยตรงแต่ได้รับมอบหมายรับรองก็ถูกกฎหมายผมก็คือไอ้มาด้าทำได้เพราะมาด้าแม่15กับ13แล้วโอเคเข้าใจนะครับคือคนรับรองเนี่ยต้องเป็นประเทศสิงคโปร์ใช่ไหมรับรองไหมคนรับรองคือประเทศเจ้าของกฎหมายจะรู้ใครได้รับรองต้องดูระเบียบยุติธรรมประเทศเจ้าของกฎหมายเข้าใจยังเข้าใจสุดท้ายไปดูขัดกันสิงคโปร์กับกำหนดว่าความสามารถในการทำพินัยกรรมให้เป็นไปตามกฎหมายประเทศพินัยกรรมทำขึ้น
อันที่สามประเทศที่สามคือสิงคโปร์ไปดูข่าวสิงคโปร์ถ้าไปดูกันตัวเพราะข่าวญี่ปุ่นแม่งส่งไปสิงคโปร์ข่าวญี่ปุ่นบอกเราประเทศที่มีมะนาวคือสิงคโปร์เพราะไปดูเจ้าของมาสิงคโปร์ไอ้การสิงคโปร์ประเทศสามกูไม่เอาด้วยการสิงคโปร์บอกกูเอาความสามารถทำให้การให้เป็นไปตามกฎหมายพิจารณาทำเพื่อมูลนิธิเกิดไม่เดือดอันนี้ถือว่าการสิงคโปร์ประเทศที่สามส่งกลับมาใช้กฎหมายไทยเพราะประเทศไทยเป็นประเทศมูลนิธิเกิดพิจารณาทำขึ้นย้อนส่งกลับมาไทยเมื่อย้อนส่งกลับมาไทยเมื่อไหร่ไม่หนีมาตราสี่รองน้ำอยู่มาตราสี่บอกว่าถ้าต้องใช้กฎหมายใช้เรื่องครับเมื่อต้องใช้ขันบัวบังคับเมื่อต้องใช้ขันบัวบังคับและตามกฎหมายประเทศนั้นและตามกับสิงคโปร์กำหนดให้ใช้กฎหมายที่สยามเพราะสิงคโปร์บอกเรามูลนิธิเกิดถ้ากับว่าสิงคโปร์ให้ใช้ประเทศไทยมูลนิธิเกิดมาตราสี่บอกให้ใช้กฎหมายสยามใช้ประมวลแพ่งและพาณิชย์มาตรา25ตัดสินผลก็คืออามาตราทำได้พวกมาตราอายุ15ประมวลแพ่งมาตรา25กับ15มาตรากันทำได้สมบูรณ์แล้วเมื่อส่งกับย้อนส่งมาไทยเมื่อไหร่พิเศษมันต้องใช้5กับ8เพราะประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์กฎหมายสยามผ่านสภาผู้แทนราษฎรไทยสภาผู้แทนออกเป็นพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลแพ่งสมบูรณ์ล้าน%แล้วมันสูตรรับรองในเมื่อกฎหมายแพ่งผ่านสภาสมบูรณ์แล้ว1,000,000%แล้วเก็ตทั้งหมดคือย้อนส่งต่อไปเพราะนั้นทางที่ดีเป็นทางหน้าเข้าใจกลับบ้านทำอะไรคุยกับแฟนเล่นไลน์ไม่ใช่ถ้าขยันกลับบ้านถอดเทปถอดมือถือเอากระดาษมาทำย่อประกอบสอนมาตรานั้นตัวอย่างนั้น ถ้าคุณสามารถถอดเทปยกตัวอย่างประกอบไม่ย้อนส่งถ้ากลับไปทำมันเข้าใจพรุ่งนี้ถ้าผมมีชีวิตอยู่มาสอนก็มาสอนอาจารย์ทำย่อแล้วมันเข้าใจประกอบซะอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจแต่ไม่มีใครทำถ้าใครทำหิมะตกจังหวัดกาญเพราะนั้นใครยอมเหงื่อออกตูดมีเหงื่อออกตูดคือกลับบ้านแล้วทำย่อถือว่าดีทำไหมไม่ทำไม่โง่ไม่ทำไม่เป็นไรอย่าไปลบเทปอย่าไปลบมือถือเปิดฟังตอนนอนเปิดเทปฟังไม่ต้องนึกหน้าจะประกอบก็จะประกอบรูปหล่อเหมือนกันนะไม่ต้องนึกทั้งหมดคือไฮไลท์ผมมาเพื่อสอนพวกเราให้เป็นผู้ศาสนาไทยถ้ามีการขัดกันปัญหาการมาฟ้องคุณผู้ศาสนาไทยต้องชกมวยเก่งยกหนึ่งอำนาจศาลเก่งยกสองกำหนดข้อจริงข้อกฎหมายเก่งยกสามตอนจบใช้กฎหมายชาติไหนย้อนส่งไม่ย้อนส่งเป็นยังไงย้อนส่งกลับมาใช้กฎหมายไทยเป็นยังไงพิเศษย้อนส่งต่อไป3 ประเทศเป็นยังไงถ้าทำกระดาษมาเขียนแล้วเข้าใจเรียบร้อยใกล้สอบดูย่อไม่ต้องเปิดตำรายุ่งยากต่อไปให้โจทย์ต่อไปหวยออกตัวบทนั่งเยอะผมเรียนจุฬายังไม่จบทั้งปี42 มาตราจะมาสอนพวกคุณผมเอา6 มาตราพรบขัดกันมาตรา4 มาตรา5 มาตรา6 มาตรา8 มาตรา10 มาตรา13ระหว่างที่ออก4 5 6 8 10และ13 6 มาตรา4 5 6 8 13เดี๋ยวสอนจบอาจารย์ออกมาตราไหนเดี๋ยวจะเขียนกระบาลคราวนี้มาดูเมื่อตัวบทเวลาเราน้อยแล้วก็4 5 6 8 13มาตรา4 มาตรา5 มาตรา8สอนแล้วมาตรา4ย้อนส่งกลับมาใช้กฎหมายไทยมาตรา4บอกใช้ประมวลแพ่งมาตรา5 มาตรา8หมายเฉพาะ
ถ้าสุดท้ายศาลไทยต้องใช้กฎหมายแพ่งต่างชาติกฎหมายแพ่งต่างชาติต่างประเทศต้องใช้5 กับ 8ก็จะยังมันก็เหลือมาตรา6มาตรา3เพราะนั้นก็เหลือมาตรา6มาตรา10มาตรา13ก่อนจะสอนมาตรา6ให้ทุกคนในห้องเปิดพรบขัดกันภาค2สถานะความสามารถมาตรา10เปิดภาค2สถานะความสามารถทุกคนก็เปิดตำราภาค2สถานะความสามารถภาค2สถานะและความสามารถมี3มาตรามาตรา10มาตรา11มาตรา12สังเกตเล่นๆนะภาค2ใช้คำว่าสถานะและความสามารถออกข้อสอบเพราะว่ามาตรา10มาตรา10เป็นเรื่องสถานะเห็นไหมแปลกภาค2บอกสถานะความสามารถมาตรา10ต้องเป็นสถานะจริงไหมแต่ผู้จัดกฎหมายกล่าวมาตรา10ความสามารถขึ้นก่อนแปลกไหมสถานะความสามารถไหนเกิดก่อนสถานะต้องมีสถานะถึงมีความสามารถแต่กับเอามาตรา10ความสามารถขึ้นก่อนสถานะอยู่ที่หลัง12เข้าใจยังเป็นที่สังเกตเล่นๆแต่เราเฉพาะความสามารถมาตรา10มาตรา10วรรคแรกมาตรา10วรรคแรกมาตรา10วรรคแรกความสามารถและความไร้ความสามารถของบุคคลย่อมเป็นไปตามกฎหมายสัญชาติของบุคคลนั้นความสามารถและความไร้ความสามารถของบุคคลย่อมเป็นไปตามกฎหมายสัญชาติบุคคลนั้นเราก็มาดูความสามารถ10วรรคหนึ่งความสามารถหมายถึงความสามารถในการใช้สิทธิธรรมดาความสามารถถึงหนึ่งหมายถึงความสามารถในการใช้สิทธิธรรมดาทั่วไปคือความสามารถของบุคคลในการทำนิติกรรมที่ไม่มีความสามารถของบุคคลในการทำนิติกรรมที่ไม่มีกฎเกณฑ์ในเรื่องความสามารถในการทำโดยเฉพาะการทำนิติกรรมทั่วไปนิติกรรมทั่วไปนิติกรรมทั่วไปเช่นนิติกรรมซื้อรถอีแตนนิติกรรมซื้อข้าวหรือดินสอนิติกรรมซื้อเครื่องตัดหญ้านิติกรรมซื้อรถอีแตนนิติกรรมซื้อเครื่องตัดหญ้านิติกรรมซื้อเครื่องตัดน้ำแข็งนิติกรรมซื้อเครื่องหล่อดินสอทั้งหมดนี้เป็นนิติกรรมทั่วไปที่เหลือเองเพราะนั้นนิติกรรม10วรรคแรกไม่ใช่นิติกรรมที่มีกฎเกณฑ์เรื่องความสามารถนิติกรรมที่มีกฎเกณฑ์เช่นความสามารถในการทำนิติกรรมอสังหานิติกรรมซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อที่ดินไม่ใช่นิติกรรมในการทำนิติกรรมไม่ใช่เพราะมีหลักเกณฑ์นิติกรรมสมรสไม่ใช่10วรรคหนึ่งหมายถึงนิติกรรมทั่วไปนิติกรรมที่มีกฎเกณฑ์เช่นนิติกรรมซื้อรถอีแตนนิติกรรมซื้อเครื่องหล่อดินสอนิติกรรมซื้อเครื่องตัดน้ำแข็งนิติกรรมซื้อเครื่องตัดหญ้าทั้งหมดเป็นนิติกรรมทั่วไปที่10วรรคหนึ่งวันนั้นถ้ามีปัญหาทางการที่มานี้ใช้10วรรคหนึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างลำดับขั้นตอนปรับกับตัวบทอาจารย์สอนว่ากฎหมายแพ่งไทยประมวลแพ่งพาณิชย์มาตรา19บุคคลสัญชาติไทยบรรลุอายุ20กฎหมายแพ่งสวีเดนบรรลุ19ปีชายหญิงสวีเดนบรรลุ19ปีก็ยกตัวอย่างว่าในคนสัญชาติสวีเดนในคนสัญชาติสวีเดนอายุ19ปีบริบูรณ์ในมาทำนิติกรรมซื้อรถอีแตน10 คัน
ในเอสัญชาติเดือน19 ปีบริบูรณ์มาทำนิติกรรมซื้อรถอีแตนนิติกรรมซื้อรถอีแตน10 คันจากสุวดี10 คันที่กรุงเทพโจทย์ฟ้องต่อศาลไทยว่าเอสัญชาติสวีเดนไม่มีความสามารถทำนิติกรรมซื้อรถอีแตนจากสวีเดนคนไทย10 คันเพราะไม่ครบ20 ปีประมวลแพ่งมาตรา19เข้าใจไหมคุณในศาลไทยมาฟ้องคุณทำไงชกมวยต้องชกมวยก่อนเข้าวิแพ่งเขาเขียนหน้าศาลไหมก็เข้าโจทย์นะเข้าโจทย์นะสุวดีคนไทยมีมาเมืองไทยเข้าโจทย์และเข้ามูลคดีเกิดแต่มาจำเลยถูกฟ้องให้เอไม่เข้าอยู่สวีเดนก็รับฟ้องได้เข้าใจยังเข้าเขียนหน้าศาลถ้าสุวดีเป็นโจทย์คนไทยมาเมืองไทยก็เข้าโจทย์จำเลยไม่เข้าคนถูกฟ้องให้เออยู่สวีเดนแล้วเข้ามูลคดีฟ้องได้ยก2ผู้ศาลไทยกำหนดว่าจริงข้อกฎหมายเล็กฟอรี่เล็กคอเซ่ผมบอกบางทีไม่จำใช้เล็กฟอรี่เล็กคอเซ่ถ้าคุณเรียนกฎหมายพอรู้เรื่องคุณก็ดูสิรถอีแตนไม่เป็นทรัพย์อะไรเป็นสังหาทรัพย์พื้นที่ได้เป็นสังหาทั่วไปไม่มีหลักเกณฑ์จริงว่ามันก็เข้า10 วรรค 1จริงมากไม่ต้องเล็กฟอรี่เล็กคอเซ่เพราะนั้นเข้ากฎหมายเรื่องโจทย์ก็ฟ้องว่าเอสวีเดนไม่มีความสามารถทำนิติกรรมทั่วไปคือทำนิติกรรมทรัพย์ทั่วไปรถอีแตนเข้าใจยังถ้าเข้า10 วรรค 1เข้าใจยังต่อพี่แฟนก็เกิดเป็นชาติเป็นขังกฎหมายที่1ก็ไทยเพราะอยู่ศาลไทยต้องใช้กฎหมายไทยมาตรา10 วรรค 1 ถึง 1บอกว่าถ้าฟ้องเรื่องความสามารถไร้ความสามารถทำนิติกรรมทั่วไปเช่นรถอีแตนให้ใช้กฎหมายสัญชาติบุคคลนั้นคนทำนิติกรรมทั่วไปนั้น10 วรรค 1ก็บังคับศาลไทยให้ส่งต่อไปใช้กฎหมายประเทศผู้ทำนิติกรรมทั่วไปคือเอส่งไปใช้ขัดกันสวีเดนเมื่อไปใช้ขัดกันสวีเดนก็ดูถ้าขัดกันสวีเดนบอกว่าความสามารถไร้ความสามารถทำนิติกรรมทั่วไปให้ใช้กฎหมายสัญชาติคนทำถ้าขัดกันสวีเดนกำหนดว่าความสามารถและไร้ความสามารถของบุคคลในการทำนิติกรรมทั่วไปให้ใช้กฎหมายสัญชาติคนทำนั้นก็แอนแมนอยู่สวีเดนไอเอก็เป็นสัญชาติสวีเดนขัดกันสวีเดนก็เอาความสามารถคนทำก็นอนแอนแมนสวีเดนแต่ศาลไทยเอาขัดกันสวีเดนตัดสินศาลไทยไม่ได้เพราะกฎหมายทุกประเทศวางแต่หลักไม่วางเกณฑ์เมื่อไปย้อนไปไหนอยู่สวีเดนศาลไทยต้องใช้ตัวช่วยศาลไทยต้องใช้กฎหมายภายในกฎหมายสวีเดนอันได้แก่กฎหมายแพ่งเรียนมาใช้เจ้ากฎหมายแพ่งเรียนมาใช้ก็ต้องไม่ขัดระบบมาตรา5เมื่อแพ่งเรียน19 ปีไม่ขัดพิสูจน์รับรองมาตรา8ก็ดูดิการรับรองกฎหมายเรียนให้ใครมีอำนาจถ้ายื่นคนรับรองมีอำนาจก็เอากฎหมายแพ่งเรียนมาใช้เมื่อกฎหมายแพ่งเรียนมาใช้ก็มีผลเอทำได้เพราะเอบรรลุกฎหมายเมื่อ19 ปีแล้วเข้าใจยังแต่มองกับการเมื่อมาตรา10 วรรค 1ให้ใช้กฎหมายสัญชาติคนทำ10 วรรค 1ส่งต่อใช้ขัดกันสวีเดนเมื่อศาลไทยดูกับสวีเดนขัดกันสวีเดนกำหนดว่าไม่เอาสัญชาติขัดสวีเดนบอกว่าความสามารถไร้ความสามารถทำกันทั่วไปให้ใช้กฎหมายประเทศนิติกรรมทั่วไปทำขึ้นนะถ้าขัดสวีเดนบอกว่าเอาประเทศมูลดีเกิดนะเมื่อนิติกรรมก็เลยจัดเกิดที่ประเทศไทยขัดกันสวีเดนก็ส่งกลับมาใช้กฎหมายไทยเพราะเป็นประเทศมูลดีเกิดพอส่งมาปั๊บมาตรา4มาเลยมาตรา4บอกให้ใช้กฎหมายปฏิญาณเอาประมวลแพ่งและพาณิชย์มาตรา19มาใช้ผลคือเอไม่สามารถทำเพราะเอไม่ครบ20ตามประมวลแพ่งมาตรา19เข้าใจไหมเข้าใจนี่คือตัวอย่างระดับขั้นตอนแบบตัวบท
พูด10 วรรค 1 10 วรรค 1บอกว่าความสามารถไร้ความสามารถตามในความทั่วไปทรัพย์ทั่วไปเช่นรถดีแสนให้ใช้กฎหมายสัญชาติคนทำไอเอสัญชาติเรียน19 ปีบรรลุขั้นสวีเดนมาทำนิกรรมซื้อรถจาก10 คันจากสุวดีที่ประเทศไทยไอ้โจทย์ฟ้องว่าเอไม่มีความสามารถเพราะไม่ครบ20 ปีประมวลแพ่ง10 วรรค 1ก็บังคับศาลไทยให้ส่งต่อไปใช้กฎหมายประเทศคนทำคืออย่างสวีเดนขัดกันเรียนใช้ว่าความสามารถไร้ความสามารถทำงานทั่วไปทรัพย์ทั่วไปให้ใช้กฎหมายสัญชาติคนทำไอเอก็มีสัญชาติสวีเดนไอ้ขัดกันเรียนก็ใช้สัญชาติคนทำก็นอนแห้งแมงอยู่สวีเดนแต่ศาลไทยกับสวีเดนตัดสินไม่ได้เพราะการทุกเทศวางแต่หลักแต่เมื่อมาย้อนไปไหนศาลไทยใช้ตัวช่วยใช้กฎหมายภายในสินวางเกณฑ์ได้แก่กฎหมายข้างสวีเดนกฎหมายข้างเดือนขาดมาตราไม่ขาด19 ปีไม่ขาดพิสูจน์รับรองด้วยพิสูจน์รับรองถูกสุดท้ายใช้กฎหมายข้างสวีเดนไอเอทำได้เพราะเอบรรลุตามกฎหมายเพิ่งจะ19 ปีโอเคแต่ถ้าศาลไทย10 วรรค 1บอกให้ใช้ขัดกันสวีเดนเจ้าของสัญชาติศาลไทยไปดูขัดกันสวีเดนขัดกันสวีเดนบอกว่าความสามารถในการทำนิติกรรมทั่วไปให้ใช้กฎหมายประเทศนิติกรรมทั่วไปทำขึ้นมูลคดีเกิดนิติกรรมซื้อรถอีแตนซื้อรถอีแตน10 คันจากสวีเดนประเทศไทยย้อนส่งกลับมาใช้กฎหมายไทยเมื่อส่งกลับมามาตรา4บอกให้ใช้กฎหมายพยายามคือประมวลแพ่งและพาณิชย์มาตรา19บรรลุ20 ปีผลคือเอทำไม่ได้เพราะไม่ครบ20นะมีเดี๋ยวใครจะถ่ายก็ได้ตัวอย่างลำดับขั้นตอนปรับเป็นตัวบทโอเคคราวนี้ปัญหาต่อไปแม่งเกิดฟังดีๆลองดูตำราคุณที่มาตรา6 บททั่วไปอยู่หน้าอะไรตำราคุณตัวบทมาตรา6อยู่หน้าอะไรหน้า90ครับหน้า90ต่อไปตัวอย่างที่ยกอาจจะอยู่หน้า91คุณฟังตัวอย่างเอาฟังพร้อมๆกันมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อลอลิงสอีชื่อลีลอลิงสอีลีไม่ใช่ลิงลีคลอดอยู่รอบเป็นทารกประเทศสิงคโปร์ขณะลีคลอดอยู่รอบเป็นทารกสิงคโปร์พ่อแม่ลีมีสัญชาติสิงคโปร์ลีได้สัญชาติสิงคโปร์ตามหลักสายบิดามารดาสิงคโปร์ลีคลอดอยู่รอบเป็นทารกในสิงคโปร์ขณะคลอดอยู่ในสิงคโปร์พ่อแม่ลีมีสัญชาติสิงคโปร์ลีได้สัญชาติสิงคโปร์ตามหลักสายบิดาคนนี้โตเป็นสาวลีไปสมรสกับสามีสัญชาติมาเลเซียต่อมาโตเป็นสาวลีไปสมรสสามีสัญชาติมาเลเซียไปสมรสกับสามีสัญชาติมาเลเซียกฎหมายสัญชาติมาเลเซียกำหนดว่ากฎหมายสัญชาติมาเลเซียกำหนดว่าหญิงต่างชาติหญิงต่างด้าวกฎหมายสัญชาติมาเลกำหนดว่าหญิงต่างชาติหญิงต่างด้าวสมรสกับชายมาเลย่อมได้สัญชาติมาเลเซียด้วยการสมรสกฎหมายสัญชาติมาเลกำหนดว่าหญิงต่างชาติหรือหญิงต่างด้าวสมรสกับชายสัญชาติมาเลเซียย่อมได้สัญชาติมาเลเซียด้วยการสมรสลีก็มีสัญชาติอันแรกสิงคโปร์สามีพ่อแม่สิงคโปร์ต่อมาตัวเป็นสาวลีได้สัญชาติมาเลเซียในการสมรสเพราะกฎหมายสัญชาติมาเลบอกว่าหญิงต่างชาติหญิงต่างด้าวสมรสกับชายมาเลย่อมได้สัญชาติมาเลโดยการสมรสลีคนนี้ก็มาทำนิติกรรมซื้อรถอีแตน10 คันจากสุวดีคนสัญชาติไทยที่ประเทศไทยลีมาทำนิติกรรมซื้อรถอีแตน10 คันจากสุวดีคนไทยที่ประเทศไทยโจทก์ก็ฟ้องว่าลีไม่มีความสามารถทำนิติกรรมซื้อรถอีแตน10 คันลีถูกฟ้องว่าทำนิติกรรมซื้อรถอีแตนสุวดีไม่ได้ก็ฟ้องศาลไทยศาลไทยทำไงชกมวยเรียนยกหนึ่งเขตอำนาจเข้าเขตอำนาจไหมก็ดูสิก็ดู
โจทย์คนฟ้องในเมืองไทยไหมถ้ามีก็เข้ามาโจทย์ถ้าไม่มีก็ไม่เข้าความจำเลยไม่เข้าเพราะลีแม่ไม่อยู่ไทยแน่นอนอยู่สิงคโปร์หรือมาเลเข้าแน่ๆอันเดียวมูลคดีเกิดก็รับฟ้องได้ผู้ศาลไทยชกมวยต่อเกณฑ์ยกสองกำหนดข้อที่จริงข้อกฎหมายว่าข้อกฎหมายเรื่องอะไรเล็กฟอรี่เล็กคอเซ่แต่ไม่ต้องเล็กฟอรี่เล็กคอเซ่ถ้ารู้ว่าไอ้ลีซื้ออะไรซื้อรถอีแตนรถอีแตนเป็นสังหาไม่มีหลักเกณฑ์ก็เรียกว่าทรัพย์ทั่วไปก็เข้าสิบวรรคหนึ่งเข้าใจยังเพราะสิบวรรคหนึ่งเป็นเรื่องความสามารถไร้ความสามารถทำนิติกรรมทั่วไปทรัพย์ทั่วไปเช่นรถอีแตนเครื่องหล่อดินสอเครื่องตัดน้ำแข็งเครื่องตัดหญ้าอันนี้แบ่งเป็นทรัพย์ทั่วไปไม่มีหลักเกณฑ์ก็เกิดเป็นชาร์จเป็นผังกฎหมายที่หนึ่งก็ไทยใช่ไหมสิบวรรคหนึ่งก็บังคับส่งประเทศที่รีมีสัญชาติตามสิบวรรคหนึ่งซึ่งเมื่อบอกว่าความสามารถไร้ความสามารถเป็นไปตามกฎหมายสัญชาติบุคคลนั้นคือสัญชาติคนที่ทำนิติกรรมนั้นได้เกลีก็ปวดหัวเพราะสิ่งบางอย่างบอกว่าความสามารถและความสามารถเป็นไปตามกฎหมายสัญชาติบุคคลนั้นและลีแม่มีสองสัญชาติกลัวสัญชาติไหนวะปวดหัวแบบอาราเทศมอนแต่ละนอนมันจริงและสิ่งบางอย่างแม่ร้องรู้ว่าเป็นไปตามกฎหมายสัญชาติบุคคลนั้นและลีแม่มีสองสัญชาติสัญชาติไหนวะปวดหัวดูดีอาราเทศมอนมันจริงแต่ละนอนมันจริงไม่ต้องกินมันอยู่มาตราหกทุกคนเปิดมาตราหกหน้า90มาตราหกต่อไปนี้สมกับเป็นบทเป็นเจริญทั่วไปหรือภาษาปัจจุบันเรียกบทบัญญัติทั่วไปมาตราหกเป็นเรื่องว่าถ้ามีปัญหาขัดกันมาตราหกเป็นเรื่องว่าถ้ามีปัญหาขัดกันหรือมีการขัดกันเกิดขึ้นมีปัญหาขัดกันเกิดขึ้นหรือมีปัญหาขัดกันเกิดขึ้นและต้องใช้กฎหมายสัญชาติบังคับถ้ามีการขัดกันหรือปัญหาขัดกันเกิดขึ้นการขัดกันหรือปัญหาเกิดขึ้นต้องใช้กฎหมายสัญชาติบังคับการขัดกันปัญหาขัดกันซึ่งมักต้องใช้กฎหมายสัญชาติบังคับได้แก่การขัดกันในเรื่องความสามารถทำกับทุนไปมาตราหกบัญญัติว่าวรรคแรกถ้าต้องใช้กฎหมายสัญชาติบังคับและบุคคลมีสัญชาติตั้งแต่สองสัญชาติขึ้นไปได้รับมาเป็นลำดับถ้าต้องใช้กฎหมายสัญชาติบังคับและบุคคลนั้นมีสัญชาติตั้งแต่สองสัญชาติขึ้นไปอันได้รับมาเป็นลำดับอันได้รับมาเป็นลำดับไม่พร้อมกันให้ใช้กฎหมายสัญชาติที่บุคคลนั้นรับการสุดท้ายบังคับแล้วก็สิบวรรคหนึ่งประกอบกลีใช่ไหมถ้าต้องใช้กฎหมายสัญชาติบังคับทำไมเพราะขัดกันไทยบอกว่าเป็นเรื่องความสามารถและความสามารถนิติกรรมทั่วไปรถดีแต่ต้องใช้กฎหมายสัญชาติบังคับและลีมีสัญชาติตั้งแต่สองชาติขึ้นไปได้รับลำดับไม่พร้อมกันอันแรกสิงคโปร์สัญชาติพ่อแม่อันหลังสัญชาติมาเลเซียสมรสผมจะบอกให้ใช้กฎหมายสัญชาติที่ลีได้ครั้งสุดท้ายบังคับคือต้องใช้ขัดกันมาเลใช่ไหมนี่ไงสิบวรรคหนึ่งบอกใช้กฎหมายสัญชาติสิบวรรคหนึ่งไปให้ประเทศรีมีสัญชาติสิบวรรคหนึ่งพูดว่าต้องใช้ประกาศผมวรรคหนึ่งบอกว่าจะมีสองสัญชาติใช้มาเลโดยผลของวรรคหนึ่งศาลต้องใช้กฎหมายขัดกันมาเลแล้วบังคับขยายยามอันดับหลังเมื่อใช้ขัดกันมาเลศาลไทยก็ใช้ขัดกันมาเลตัดสินไม่ได้ในศาลไทยเพราะขัดกันทุกประเทศรวมทั้งขัดกันมาเลวางแต่หลักไม่วางเกณฑ์แต่เมื่อไปย้อนไปไหนเพราะขัดกันมาเลเอาสัญชาติบังคับเมื่อขัดกันมาเลเอาสัญชาติบังคับศาลไทยขัดกันมาเลตัดสินไม่ได้เพราะขัดกันมาเลวางแต่หลักแต่เมื่อไปย้อนไปไหนเพราะลีมีสัญชาติมาเลเพราะหกวรรคหนึ่งบอกให้ถือมาเลอันหลังขัดกันมาเลตัดสินไม่ได้เพราะวางแต่หลักเมื่อไปย้อนไปไหนต้องใช้ตัวช่วยศาลไทยต้องใช้กฎหมายภายในมาเลวางเกณฑ์นั้นได้แก่
กฎหมายแพ่งมาเลยเมื่อกฎหมายมาเลยมาถ้ากฎหมายแพ่งมาเลยมาตรา5กำหนดอายุเท่าไหร่ซึ่งไม่ขัดความสงบก็ผ่านมาตรา5พิสูจน์รับรองก็ดูถ้าขอรับรองอยู่คุณมีอำนาจก็ใช้กฎหมายแพ่งมาเลยได้คนสุดท้ายลีก็มีความสามารถตามกฎหมายแพ่งมาเลยเข้าใจยังนั่นก็กลับกันเมื่อใช้กฎหมายที่ลีมีสัญชาติขัดกันมาเลยบอกว่าให้ใช้กฎหมายประเภทนิติกรรมทำขึ้นนะขัดกันมาเลยเอามูลคดีเกิดขัดกันมาเลยส่งมาใช้กฎหมายไทยเมื่อส่งมาใช้กฎหมายไทยมาตรา4บอกว่าให้ใช้ประมวลแพ่งพาณิชย์มาตรา19ก็แย่ถ้าลีขณะทำลีอายุ20ทำได้ตามประมวลแพ่งถ้าลีไม่ครบ20ประมวลแพ่งมาตรา19ก็ทำไม่ได้ก็ได้ยังโอเคไหมนี่เป็นตัวอย่างลำดับขั้นตอนของตัวบทและต้องใช้มาตรา6 วรรค 1เพราะมี2สัญชาติเอาสัญชาติครั้งสุดท้ายคือมาเลยก็ใช้กันมาเลยใช้กันมาเลยตัดสินไม่ได้ต้องใช้แพ่งมาเลยต้องมาจับทั้งหมดพิสูจน์มาตรา8ถ้ามาปรับการขัดกันมาเลยแม่สัญชาติแต่ไม่เริ่มเอามูลคดีเกิดเมื่อมูลคดีทำที่ประเทศไทยขัดกันมาเลยส่งกลับมาใช้กฎหมายไทยส่งมาปั๊บมาตรา4บอกให้ใช้ประมวลแพ่งพาณิชย์มาตรา19กฎหมายสยามเรื่องแยกถ้าขนาดทำอายุ20ทำได้ตามประมวลแพ่งมาตรา19ถ้าทำดีไม่ครบ20ประมวลแพ่งมาตรา19ก็ทำไม่ได้เพราะนั้นเป็นตัวอย่างลำดับขั้นตอนปรับกับตัวบทตัวอย่างลำดับขั้นตอนปรับกับตัวบทอันนี้วางไว้เดี๋ยวใครจะถ่ายก็ได้หรือจะถ่ายทุกคนผมวางแล้วคุณใช้มือถือถ่ายใช่ไหมไม่ต้องเดินมาเห็นไหมหรือจะวางบนโต๊ะหรือมาถ่ายวางบนโต๊ะมาถ่ายอย่าเบียดนะฮะถ่ายอย่าเบียดต่อไปแล้วกำลังดูมาตรา6 วรรค 2 6 วรรค 1ได้สัญชาติไม่พร้อมกันเอาอันหลังต่อไปมาตรา6 วรรค 2หน้า90 6 วรรค 2บอกว่าถ้าต้องใช้กฎหมายสัญชาติบังคับและบุคคลมีสัญชาติตั้งแต่2สัญชาติขึ้นไปอันได้รับมาข่าวเดียวกันได้รับข่าวเดียวกันให้ใช้กฎหมายสัญชาติประเทศซึ่งบุคคลนั้นมีเราอยู่บังคับถ้าบุคคลนั้นเราอยู่ประเทศอื่นนอกจากประเทศตนสัญชาติสังกัดอยู่ให้ใช้บุคคลยื่นฟ้องบังคับถ้ามาบุคคลนั้นไม่ปรากฏให้ใช้กฎหมายบุคคลนั้นมีอยู่บังคับมาแค่นี้6 วรรค 2เป็นเรื่องมี2สัญชาติพร้อมกันอาจารย์ประกอบยกตัวอย่าง2สัญชาติพร้อมกัน6 วรรค 2อยู่หน้า91คุณก็ดูชื่อเจมเห็นไหมหน้า91มีตัวอย่างเจมมีไหมอาจารย์ก็ยกคุณก็ดูพร้อมผมเจมมีพ่อแม่เจมเป็นคนสัญชาติประเทศกรีกกอไก่รอเรือสีกอไก่หรือกอไก่รอเรือสีซอโซ่ประเทศกรีกที่จะลบโจมเป็นที่เป็นสีในประเทศกรีกพ่อแม่เจมบ้าฟุตบอลบราซิลนะแม่เจมบ้าบอลบราซิลนะแม่เจมท้องโต9 เดือนท้องโต9 เดือนน้ำค่ำจะไหลจะคลอดไอ้แม่เจมกรีกบังคับพ่อเจมกรีกไปดูบอลบราซิลแม่เจมก็คลอดไอ้เจมในสนามฟุตบอลบราซิลนะคลอดในสนามฟุตบอลเลยคนตกตะลึงให้หาผู้หญิงกรีกคลอดลูกในสนามบอลบราซิลไอ้เจมก็เกิดในประเทศบราซิลไอ้เจมได้2ชาติพร้อมกันขณะคลอดอยู่รอบในโลกในสนามบราซิลไอ้เจมได้สัญชาติกรีกสายพ่อแม่กรีกใช่ไหมและสัญชาติบราซิลแหล่งดินแดนพร้อมกันก็เข้าใจอ่ะเจมคลอดอยู่รอบในโลกในสนามบราซิลจากพ่อแม่กรีกไอ้เจมก็ได้สัญชาติกรีกสายพ่อแม่กรีกและสัญชาติบราซิลแหล่งดินแดนที่เกิด
ต่อมาไอ้เจมคนนี้สองสัญชาติพร้อมกันนี้มาทำนิกรรมซื้อรถอีก80 คันเจมมาทำนิกรรมซื้อรถอีก80 คันไอ้เจมผู้นี้มาทำนิกรรมซื้อรถอีก80 คันจากสุวรรณีที่ประเทศไทยโจทย์ก็ฟ้องว่าเจมไม่มีความสามารถทำไม่ได้ชกมวยเข็นหน้าศาลทุกกรณีถ้าโจทย์คนฟ้องเมืองไทยเข้าโจทย์ถ้าโจทย์คนฟ้องเมืองไทยไม่เข้าโจทย์พอจำเลยไม่เข้าไอ้เจมไม่อยู่เมืองไทยเข้าเดียวคือมูลคดีเกิดแต่หมดข้อจริงข้อกฎหมายเล็กฟอรี่เล็กฟอซี่แต่ถ้ารู้ไม่ต้องกำหนดเล็กฟอรี่เล็กฟอซี่รู้ว่ารถอีแตนเป็นสังหาเป็นทรัพย์ทั่วไปเข้ามาตรา10 วรรค 1แต่เนื่องจากมีสองสัญชาติต้องใช้ตัวช่วยของว.2ถ้าดูขนาดเจมถูกฟ้องไม่มีความสามารถซื้อรถจาก10 คันสุวรรณีประเทศไทยดังนั้นไอ้เจมมีผู้มีเรื่องราวตามกฎหมายประเทศกรีกเจ้าของสัญชาติหลักสายโลหิตพ่อแม่ศาลชายใช้ขัดกันกรีกถ้าหนาถูกฟ้องต่อศาลไทยว่าเจมไม่มีความสามารถทำการด้วยการเป็นผู้ดีประเทศไทยนั้นถ้าเจมเราดาวหมายอยู่ประเทศกรีกประเทศของสายโลหิตพ่อแม่ศาลชายใช้ขัดกันกรีกถ้าถูกฟ้องต่อศาลไทยไอ้เจมมีผู้อาการหมายอยู่ประเทศบราซิลเจ้าของชาติหลักดินแดนศาลชายใช้ขัดกันบราซิลเข้าใจยังถ้าเราถูกฟ้องคืออีกแต่ไอ้เจมมีตามกฎหมายที่สเปนไม่เกี่ยวเลยแต่สเปนเป็นเจ้าของมาตามกฎหมายขนาดนั้นศาลชายใช้ขัดกันสเปนแม้สเปนก็เป็นประเทศของสัญชาติกรีกหรือบราซิลแต่ประเทศสเปนเป็นประเทศเจ้าของมาตามกฎหมายขนาดนั้นศาลไทยต้องใช้ขัดกันสเปนเข้าใจยังแม้สเปนไม่ใช่ประเทศสัญชาติกรีกหรือบราซิลโอเคถ้าถูกฟ้องไอ้เจมไม่มีผู้ว่าตามกฎหมายประเทศใดในโลกเลยศาลไทยนำสืบได้ว่าไอ้เจมมีถิ่นที่อยู่ตามกฎหมายประเทศเกาหลีใต้ไอ้เจมมีถิ่นอยู่ตามกฎหมายประเทศเกาหลีใต้อย่างเดียวเลยศาลไทยใช้ขัดกันเกาหลีใต้เพราะประเทศเกาหลีใต้เป็นประเทศถิ่นที่อยู่ตามกฎหมายของไอ้เจมขนาดนั้นเข้าใจยังเขาเปลือกสุดท้ายวรรค 2บอกว่าถ้าคนมีสองสัญชาติพร้อมกันสองสัญชาติมาตราต้นท้ายบอกว่าในกรณีใดที่มีการขัดกันเรื่องสัญชาติของบุคคลถ้าสัญชาติหนึ่งสัญชาติใดซึ่งขัดนั้นเป็นสัญชาติใดกฎหมายสัญชาติบังคับได้แก่กฎหมายเทศยายกตัวอย่างตรงนี้ยกตัวอย่างฟังง่ายมีสามีภรรยาสัญชาติไทยคู่หนึ่งสามีภรรยาสัญชาติไทยคู่หนึ่งทั้งผัวทั้งเมียสัญชาติไทยไปตั้งรกรากเปิดร้านอาหารไทยที่เมืองซิดนีย์นครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียจิงโจ้สามีภรรยาสัญชาติไทยคู่หนึ่งไปตั้งรกรากเปิดร้านอาหารไทยที่เมืองซิดนีย์นครซิดนีย์ออสเตรเลียต่อมาภรรยาคนไทยคลอดบุตรชายคนแรกชื่อโทนที่ซิดนีย์สามีภรรยาคนไทยคู่หนึ่งไปตั้งรกรากเปิดร้านอาหารไทยซิดนีย์และจากนั้นภรรยาคนไทยคลอดบุตรชายคนแรกชื่อโทนที่ซิดนีย์ไอ้โทนได้สองสัญชาติพร้อมกันขณะเกิดซิดนีย์ไอ้โทนได้สัญชาติไทยสายพ่อแม่ไทยโทนได้สัญชาติออสเตรเลียแหล่งดินแดนสองชาติพร้อมกันใช่ไหมมีไทยด้วยต่อมาโทนมาทำนิติกรรมซื้อรถติดแต่10 คันจากสุวรรณีที่ประเทศไทยโทนมาทำนิติกรรมซื้อรถแต่10 คันรุ่นดีประเทศไทยจุกโทนฟ้องต่อศาลได้ว่าโทนไม่มีความสามารถก็ฟ้องศาลไทยทำไงชกมวยเข้าเขียนอำนาจไหมดูดิว่าโจทย์ถ้าโจทย์คนไทยฟ้องมาเมืองไทยก็เข้าโจทย์ถ้าโจทย์ไม่มาเมืองไทยก็ไม่เข้าโจทย์ไอ้โจทย์เข้าไหมไอ้โจทย์ไม่เข้าไอ้โจทย์อยู่ออสเตรเลียเข้าเดียวมูลคดีเกิดเพราะไอ้โจทย์มาทำนิติกรรมซื้อและจ่ายสุวรรณีที่ประเทศไทยกำหนดข้อจริงข้อกฎหมายเล็กฟอรี่เล็กคอเซ่จะเล็กฟอรี่และคอเซ่ก็ว่าไปแต่ถ้าเรียนกฎหมายฟันตรงเป็นว่าไอ้รถอีแตนแม่เป็นสังหาธรรมดา
เป็นทรัพย์ทั่วไปถ้าเข้ามาตรา10 วรรค 1ชาติกำเนิด1ชาติอันนี้บอกว่าถ้ามีสัญชาติไทยด้วยทุกประเทศต้องอคติต้องใช้กฎหมายประเทศสยามไทยใช่เปล่าต้องใช้พรบขัดกันเพราะคำว่ากฎหมายสยามคือพรบขัดกัน2481กฎหมายแห่งสยามคือพรบขัดกัน2481กฎหมายสยามคือมวลแพ่งเข้าใจยังอันนี้มาสู่ศาลไทยต้องใช้พรบขัดกัน2481เป็นกฎหมายสยามศาลไทยก็ใช้10 วรรค 1ใช้กฎหมายแห่งชาติไทยพรบขัดกัน10 วรรค 1กับ10ไม่ได้รัฐบาลดินไทยกฎหมายภายในวงเกณฑ์ถ้าให้โทนอายุ20ทำได้ถ้าโทนไม่ครบ20ทำไม่ได้โอเคไหมคุณก็โน้ตไว้กลับไปทำย่อทำไมบอกให้ทำย่อเพราะคุณพยักหน้าคุณเริ่มจดคุณใช้มือถืออัดใช้เทปอัดกลับไปทำย่อกระดาษมาแผ่นยกตัวอย่างที่ผมสอนคุณก็เข้าใจจริงป่ะถ้าไม่ทำก็ใบแดงถ้าไม่ทำวันนี้ยิ่งไม่รู้เรื่องเพราะเดี๋ยวก็ลืมเพราะเดี๋ยวอ่านข่าวเกาหลีเหลือทดลองนิวเคลียร์เนี้ยหรือเล่นไลน์ทุกวันจนตาลายลืมแม่หมดประกอบสอนอะไรวันที่12 สิงหาก็ชมมช่างแม่มันชมมช่างมันนะแม่ได้ไปทำนะถ้าทำอีกก็จะดูหน้ารู้ไอ้สุดีรู้เรื่องมาวันเฮ้ยรู้เรื่องมันทักกันแล้วอาจารย์แก่อาจารย์มองตาคนรู้กันเหมือนเข้าใจไม่เข้าใจต่อไปผมวัด3วัดไหนก็ยากมางานสำหรับวัดต่อไปบางทีตำราของพูดวัดอะไรไม่รู้ต่อไปวัดต่อไปสำหรับบุคคลผู้ไร้สัญชาติสำหรับไม่มีเที่ยงเฮ้ยเลิกก่อนเดี๋ยวมาสอนต่อกินข้าวก่อนเดี๋ยวก็จะไม่กินแล้วเยอะๆกินกาแฟเย็นแก้วหนึ่งแต่รถยังไม่หมดเลยเดี๋ยวไปกินต่อนี่กินข้าวเสร็จมาสอนตอนนี้พักยกยก